รักใคร่ลึกซึ้งมั่นคงดั่งทองยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆเจ้าอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เมื่อครู่ หลังท่านไปอาการข้ากำเริบหมดสติตุ๊กแกที่นี่พบเข้าจึงพาข้ากลับมาเมื่อครู่ข้าดื่มสุราไปนิดหน่อยจึงถูกเข้าใจผิดว่าเป็นนางรำถูกผลักขึ้นเวที เจ้าเป็นผู้บำเพ็ญสำนักเซียน ถูกจับมาหอเทียนเซียงงั้นเหรอ เจ้าค่ะข้าทั้งโง่ทั้งซวยไปที่ใดก็ถูกรังแกถูกเขาหลอกเนี่ยท่านรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอทำอะไรของท่านจับชีพจรให้ ไม่ต้อง ร่างกายเจ้าไม่เป็นอะไรมากตั้งใจบำรุงให้ดีไม่นานก็ฟื้นตัว มีแผนอย่างไรต่อไป แผนเหรอข้าก็ไม่รู้ กลับจงหยวนหรือไม่ สิทธิ์น้องข้าทิ้งจดหมายไว้แล้วไปโดยไม่ลาข้าส่งสัตว์วิญญาณข้าไปตามหาแล้วต้องหานางให้พบแผลของท่านเป็นอย่างไรแผลเหรอ ตรงนั้นน่ะ หายดีนานแล้วล่ะ เจ้ารู้อยู่แล้วว่าข้าเป็นใครโดนสับ10,000 ชิ้นก็รอดได้บาดแผลแค่นี้ไม่นับเป็นอะไรลู่เชียนเฉียวชาวผู้สงครามคงมีคนดีใช่ไหมน่าจะมีนะสำนักเซียนก็มีสายมารเผ่ามนุษย์ก็มีคนชั่วชาวพูดสงครามก็คงมีคนดีสินเหมยข้าไม่ใช่คนเลวแม้ข้าเป็นชาวพูดสงครามแต่ข้าเติบโตมากับมนุษย์ไม่เคยเข้าร่วมสงครามในครั้งนั้นเลยนะแม้ข้าจะเคยฆ่าคนแต่ล้วนเป็นคนชั่วเคยรับราชการในกองทัพมนุษย์เป็นขุนนางชั้นผู้น้อยไม่เคยผิดต่อมโนธรรมแม้เจอความอายุติธรรมข้าก็ไม่เคยสังหารผู้บริสุทธิ์เลยข้ารู้ข้าไม่ควรพูดเรื่องนี้กับเจ้าแต่ข้าไม่อยากให้เจ้าเข้าใจผิดหรือเกลียดข้าข้าเพียงแค่ไม่รู้เผชิญหน้าท่านอย่างไรท่านเป็นชาวผู้สงครามเป็นศัตรูของเผ่าข้าท่านเคยโกหกข้าแต่ก็เคยช่วยข้าดังนั้นข้าจึงไม่รู้จริงๆข้าขอโทษลู่เชียนเฉียวท่านไม่ใช่คนเลวจริงเหรอข้าไม่ใช่คนเลวท่านรับประกันได้หรือไม่ข้ารับประกันเช่นนั้นเจ้าพักผ่อนก่อนรอให้ฟ้าสางค่อยย้ายที่พักใหม่ลู่เชียนเฉียวข้ามีบางเรื่องยังคิดไม่ตกอีกอย่างข้าต้องรอสิทธิ์น้องที่เป่ยเซียงดังนั้นข้าจะไม่กลับไปจงหยวนได้ข้าเข้าใจแล้วก็เมืองซุยถัวและที่ชิงหงสำนักยอดพี่สุยเข้าไปมาแล้ว
หัวหน้ากองคาราวานข้าก็พบแล้วได้เท้าส่งแห่งอำเภอเว่ยต้องแก่เนี้ยลงเตรียมผิงอันรวมถึงตอนไปเชิญหน้าเซี่ยเสวียนจือไม่ว่าท่านเป็นใครท่านคือผู้มีพระคุณของข้าคุณกับคุณท่าน ไม่เป็นไร ถึงแล้ว อ้าวในท่านทั้งสองรับอะไรดีขอรับ ผู้กันหมึกกระดาษ ได้เลยรอสักครู่นะขอรับ วิธีที่ท่านบอก ไม่ได้วาดเองใช่ไหม ใช่แล้ว ทำของปลอมเหรอ จะทำปลอมได้อย่างไร มาฝนหมึกหน่อย ข้าเคยชอบวาดภาพด้วยฝีแปรงเฉียบคม วาดภูเขาสูงชัน สายน้ำไหลริน ต่อมาออกจากวังหลวง ใช้ตัวตนเดิมต่อไปไม่ได้ จึงเปลี่ยนวิธีวาด ลายเส้นกลมมนผู้กันนุ่มนวล เน้นความต่างแสงเงาขาวและดำ ภาพที่เจ้าเห็นในอำเภอเว่ยเป็นภาพที่ข้าวาดหลังเปลี่ยนวิธี แม้จะกลมกลืนแต่ขาดความคม ข้ายังคงชอบฝีแปรงเฉียบคมอยู่ดี อาจารย์ปู้เฉวียน อู่ปู้เฉวียน คือท่าน ท่านมีอีกกี่ตัวตนที่ข้ายังไม่รู้เนี่ยหมอกควันเจือจางฟ้าเขาสีเดียวกัน ตะวันคล้อยต่ำแสงสุดท้ายดุจเงาไหม ในที่สุดก็รู้ว่าเหตุใดตั๋วเข้าหอตำรา ต้องเป็นภาพของท่าน อัสดงส่องแสง หากขาดสีสันคงน่าเสียดาย เสร็จแล้ว สำนักที่ตั้งค่ายกลคือใคร ที่ส่งเจ้าไปจัดการซากศพคือใครกัน มันคือสำนักเพลิงศักดิ์สิทธิ์ส่งข้าไปจัดการศพ รองในอำเภอสุยโจวซ่งชิ่งซง เพลิงศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งใน12 สำนักเซียน เจ้าสำนักอาจารย์วินถูจือยอดฝีมือข้าสุญญตา อายุ100 ปีแล้ว ในศึกพิงหูตอนนั้นเขาใช้พลังตนเอง ต่อกรผู้สงครามนับ10ช่วยชาวบ้านทั้งเมือง มีเสียสายตรง31 คนล้วนตายไปในสนามรบ อีก2 คนที่เหลือ ก็แขนด้วนขาขาด ไม่ต่างจากพิการศิษย์เอกของสำนักหลังสงครามครั้งนั้นตายในสนามรบเกือบหมด เหลือเพียงวินถูจือค้ำจุนสำนักไว้ แต่เขาชรามากแล้วก่อนอายุไขจะหมดต้องดึงพลังเข้าร่างใช้กายสังเวย ตั้งค่ายกลพิทักษ์เมือง เพื่อปกป้องชาวเมืองสุยโจวทั้งหมด เพื่อเกียรติสำนักเพลิงศักดิ์สิทธิ์คงอยู่100 ชาติเรื่องนี้ผิดด้วยเหรอ ต่อให้ท่านพูดเป็นจริงแล้วอย่างไรล่ะ บาดแผลข้าเป็นเรื่องปลอมเหรอพี่น้องข้าที่ตายเป็นเรื่องหลอกเหรอ ข้าไม่ได้ปฏิเสธเจ้า ข้าเพียงอยากถาม สำนักเซียนในสายตาเจ้า ชั่วช้าถึงเพียงนั้นเชียวเหรอ พวกเจ้าเอาแต่บอกว่าสำนักเซียนสังหารพวกเจ้าอย่างไรข่มเหงเจ้าอย่างไร แต่พวกเจ้าลืมแล้วเหรอ ผู้ที่สู้กับชาวพูดสงครามคือสำนักเซียน คุ้มครองชาวบ้านนับหมื่นก็สำนักเซียน
จำนวนมนุษย์มากกว่าสำนักเซียนพันเท่าหมื่นเท่าแต่ศึกผิงหูสำนักเซียนที่ล้มตายไม่ต่างจากมนุษย์เลยยามสงครามสำนักเซียนนำทัพแต่ยามสงบเช่นนี้จะว่าสำนักเซียนกดขี่ข่มเหงเลือดที่เซียนฉลมดินไม่ควรค่าให้จดจำเลยเหรอ เซียนซินท่านจะโกรธเลยเขาเมาแล้วพูดเลอะเทอะ เจ้าเคยถามข้าว่าศิษย์สำนักเซียนทุกคนจะคิดเหมือนกับข้าไหมแต่ตอนนี้ข้าอยากถามเจ้าบ้างเจ้ากล้ารับประกันไหมว่าเผ่ามนุษย์ล้วนเป็นคนดีกดขี่ชาวบ้านเข็นฆ่ามนุษย์สังหารโหดเหี้ยมไม่ใช่น้ำมือมนุษย์ไม่ใช่ขุนนางเลยเหรอข้าไม่เข้าใจจริงๆสำนักเซียนสละเลือดเนื้อเพราะถึงปากพวกเจ้ากลับกลายเป็นชั่วช้าเช่นนี้น่ะ เมื่อครู่ข้าดุเกินไปเหรอทำพวกเขาตกใจหมด จุดยืนต่างกันย่อมขัดแย้งเป็นธรรมดา ความจริงข้ารู้ดี เจ้าโกรธเพียงนี้ ส่วนหนึ่งปกป้องสำนักเซียน แต่อีกส่วนในใจเจ้าก็แอบคิดอยู่ว่า ที่เขาพูดก็มีส่วนถูก ข้าเคยเห็นเรือเหินไปหากลางทะเลทรายเรือลำใหญ่เช่นนั้น ไม่มีน้ำนอกจากบินได้ข้านึกไม่ออกว่าทำไมปรากฏที่เป่ยเซียง สิ่งที่เขาพูดย่อมมีส่วนถูก แต่ก็มีส่วนไม่ถูกด้วย ความจริงแล้ว ไม่ใช่ปัญหาว่าสำนักเซียนดีหรือชั่ว หรือว่าเผ่ามนุษย์ดีหรือชั่ว ทักษะช่างทำให้มนุษย์เห็นโอกาสจะมีพลัง เป็นของตนเอง ไม่ต้องพึ่งผู้อื่นอีก แต่สำนักเซียนคอยคุ้มครองเผ่ามนุษย์มาตลอด ต้องการความเคารพ ดังนั้นสำนักเซียนไม่ให้มนุษย์หลุดจากการควบคุมไปสู่เส้นทางอื่น เจ้าสามารถเข้าใจว่านี่คือสำนักเซียนและมนุษย์แย่งชิงอำนาจควบคุมโลกใบนี้ หากคิดเช่นนี้รู้สึกดีขึ้นบ้างไหม ไม่เลยข้าคิดว่าทุกอย่างมีถูกผิด ความดีความชั่วย่อมมีจริง เพียงแต่ผู้คนใช้บางสิ่งมาฉาบหน้าไว้ แต่ข้าในตอนนี้ยังมองไม่ออกไม่เข้าใจตั้งแต่ข้าเข้าสำนักก็ไม่เข้าใจท่านบอกว่าไม่ให้เรายุ่งเรื่องทางโลกแล้วเราจะฝึกวิชาไปเพื่ออะไรล่ะตอนอยู่หุบเขาชงหลิงข้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเซียนกับมนุษย์ถึงขัดแย้งถึงเพียงนั้นเรื่องในตอนนี้ข้ายิ่งไม่เข้าใจ อย่างที่เจ้าว่าไม่สู้ลองรอดูไปก่อน เดินหน้าต่อไป เวลาจะให้คำตอบเอง ขายหมดละเป็นตัวเก็บของกลับบ้านดีกว่า ข้างนอกเย็นสบายกว่ามาก เจ้าดื่มสุราไปมาก ในห้องอุดอู้ย่อมร้อนเป็นธรรมดา ที่นี่เย็นกว่าเมืองสวีถัวมากเลย ถนนสายนี้ชื่อเหลียงชิว ย่อมเย็นสบาย ชื่อนี้มีที่มาอย่างไร แต่เดิมแล้วที่นี่รกร้าง แต่เพราะว่าพ่อค้าที่ผ่านทางชอบมานั่งพักรับลม จึงพัฒนามาเป็นสภาพเช่นนี้ ด้านหน้ามีเทือกเขาสีเหลียน ยอดเขาสูงใหญ่ ทอดยาวพันลี้ช่วยบังไอร้อนเอาไว้ ฉะนั้นที่แห่งนี้จึงเย็นสบายกว่าที่อื่นบ้าง นานวันเข้าทุกคนจึงเรียกกันว่า ถนนราตรีเหลียงชิว อายุยืนดีจริงดูเรื่องมากมาย นี่ถือเป็นคำชมเหรอ แน่นอนสิ แล้วก่อนหน้านี้ได้เคยมาไหม เคยมาครั้งหนึ่ง แต่เป็นเรื่องเมื่อนานมาแล้ว คืนนี้ก็ไม่มีอะไรทำลองเล่าให้ฟังหน่อย ได้เลยข้าพาไปที่แห่งหนึ่ง อืม ที่นี่ละ ท่านวาดเองทั้งหมดเหรอ เมื่อก่อนตอนมาเมืองเฟิ่งหวง จะมาดื่มสุราที่หอนี้ ตอนนั้นด้วยฤทธิ์สุราจึงได้วาดภาพ4 ฤดูขึ้นมา น่าเสียดาย
ตอนนั้นยังไม่เปลี่ยนเนื้อ ดวงตามองไม่เห็นสี จึงไม่อาจวาดความรุ่งเรืองของโลกมนุษย์ เมื่อตอนที่ข้าหัดวาด อาจารย์ที่โรงวาดมักเปรียบชีวิตดั่งภาพวาดคำที่ใช้บรรยายชีวิต ส่วนใหญ่ก็คือ สีสันหลากหลาย หรือสีสันตระการตา เพราะข้ามองไม่เห็นสี จึงไม่อาจวาดภาพที่สมบูรณ์ได้ แต่ภาพผู้กันจินของท่านก็ยอดเยี่ยมมากแล้วนะ ยังไม่พอ ยังห่างไกลนะข้าไม่เพียงอยากมองเห็นโลก ยังอยากดื่มด่ำมันข้าไม่อยากให้ชีวิตไม่สมบูรณ์เหมือนภาพนี้ อยากให้มันมีความอบอุ่น มีสีสันข้าอยากใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์ทั่วไปดูสักครั้ง ไม่อยากกระหายเลือดอีก อยากรู้เรื่องจารีตแยกแยะดีชั่วข้าอยากเห็นสีสันในโลกล่าข้าอยากมีความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับโลกนี้ ไม่ว่าจะปวด เสียใจ โกรธแค้น หรือความเศร้าข้าอยากรู้รสชาติ อยากลิ้มรสอาหารเลิศรสให้ครบทุกอย่าง หากมีวันนั้นจริงๆข้าอยากจะเหมาภัตตาคารที่แพงที่สุด กินอาหารอร่อยที่สุด ดื่มสุราที่แรง เมาหัวราน้ำนอนหลับเต็มอิ่ม 让我练就一寸最三根，让我有缤纷灵魂，让金钱豹的疼痛来为我活着作证，让我尝尽血肉的人生，让我有无畏红尘，让世间冷暖容我同存我敢风敢梦，让我烈酒一樽醉三更，让我有缤纷灵魂，让金钱豹的疼痛来 ผ่านมาหลายปีแล้ว ในที่สุด ภาพนี้ก็สมบูรณ์ 让我尝尽血 ชีวิตของท่านจะค่อยๆสมบูรณ์ขึ้น 让我有无畏红尘，让世间冷暖容爱情里。ระวัง ท่านกุยข้าเป็นคนฆ่าเอง ถ้าแน่จริง ก็มาเอาชีวิตข้าสิ กลับถ้ำพันยมราชกับพวกเราเถอะ จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวมาก ฟื้นแล้วเหรอ ผู้อาวุโสลูก เป็นอย่างไรบ้าง ดีขึ้นแล้ว ยังเจ็บอยู่บ้าง เจ้าบาดเจ็บหนัก ย่อมเจ็บอยู่แล้ว รู้สึกตัวแล้ว กินยาก่อนดีกว่า
ม ขมได้อย่างไร ท่านชิมรสไม่ออก รู้ได้ยังไงว่าไม่ขม ข้าเป็นคนปรุงยาเอง ต้องรู้สิว่าขมหรือไม่ขม งั้นก็ได้ ข้ากินเอง พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย บ้านสหายข้าเอง ข้าหลับไปนานไหม 5 วันแล้ว คนพวกนั้นตายได้อย่างไร ข้าไปดูศพของพวกมันโดนพิษกู่ เป็นกู่ที่ร้ายกาจมาก หากโดนเข้าแล้ว ไม่อาจรอดชีวิต มีคนฆ่ากู่ พวกมันก็เลยตาย ใครเป็นคนฆ่ากู ตอนนี้ยังไม่รู้ ไม่ต้องกังวลหรอกยังมีข้าอยู่ จริงสิ พวกมันทำลายภาพนั้นไปแล้ว เจ้าชอบเหรอ อืม หากเจ้าชอบ งั้นข้าวาดให้เจ้าอีกภาพ จริงเหรอ ดีจังเลย ต่อไป ข้าควรเรียกท่านว่าอย่างไร คำเรียกเหรอ แต่เท้าลูก ผู้อาวุโสลูกเรียกไม่ได้แล้ว หากเขาเรียกชื่อเต็มของท่าน ก็ดูเหมือนเราไม่สนิทกัน สหายสนิทของท่านเรียกท่านว่าอย่างไร ตอนที่ข้าอยู่กับพ่อแม่และอาจารย์ อายุยังน้อย นอกจากชูอิงแล้วก็ไม่มีสหายอื่น ซูไทอีเรียกข้าอาจารย์ ชูอิงเรียกข้าเหล่าลูก งั้นต่อไปข้าจะเรียกท่านว่า เชียนเฉียว เป็นอะไร ไม่ชอบเหรอ เปล่า ข้าชอบมาก ไม่เคยมีใครเรียกข้าแบบนี้ งั้นต่อไปข้าจะเรียกท่านว่า เชียนเฉียว คุณผู้นี้ 爱情里。 ร่างกายเจ้ายังไม่แข็งแรง ยังไม่ควรออกไปไหน ของที่โรงเตรียมไม่สะดวกจะเอาไป ถ้าซื้อเสื้อผ้ามาให้เจ้าเปลี่ยน ขนมอร่อยๆ แล้วก็เรื่องเล่าบทละครไว้อ่านข้าเวลา มา ลองดูสิ พอดีไหม พอดีเลย ข้าทำอาหารไม่เป็นฝีมือเสี่ยวซาก็ไม่ดี ข้าสั่งกับข้าวไว้2-3 อย่าง เดี๋ยวจะมีคนมาส่ง หากเจ้าหิว ก็กินขนมรองท้องไปก่อนนะ ดีเลยที่ข้าพูดไปเมื่อครู่ท่านได้ยินหมดเลยละสิ เจ้ารู้ว่าข้าอยู่ข้างนอก ข้าเป็นผู้บำเพ็ญตนนะ ท่านยืนอยู่ตั้งนาน ตอนแรกไม่ทันสังเกต แต่หลังๆก็รู้ งั้นสิ่งที่เจ้าพูด ก็ตั้งใจให้ข้าฟัง เปล่าเลย แต่ท่านได้ยินก็ไม่เป็นไร เจ้าไม่ชอบเป่ยเซียงเหรอ ก็ไม่เชิงข้าแค่ไม่อยากอยู่ห่างจากอาจารย์กับศิษย์น้อง โดยเฉพาะศิษย์น้องนางติดข้ามากเนี่ย ข้าเคยเจอนางที่หุบเขาฉงหลิง ดูแล้วเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมาก ท
ท่านยังรู้จักนางไม่ดีพอสิทธิ์น้องของข้าภายนอกดูเหมือนลูกเสือดาว แต่จริงๆแล้วเป็นแค่ลูกแมวที่อ้อนน่ารักมากเลย จริงเหรอ จริงสิเชื่อข้าสิสำนักซินเสียใหญ่มาก มีแค่พวกเรา3 คน ที่จริง สินเหมย หลังจากเปลี่ยนเลือดตบะข้าจะลดลงอย่างมาก น่าจะเทียบเท่าระดับสร้างรากฐานของผู้บำเพ็ญตนอย่างพวกเจ้า ข้ารู้ข้าก็อยู่ระดับสร้างรากฐาน หลังจากเปลี่ยนเลือดข้ายังต้องเปลี่ยนหัวใจ ถึงตอนนั้นข้าจะสูญเสียพลังทั้งหมดของชาวผู้สงคราม กลายเป็นคนธรรมดา เปลี่ยนหัวใจ ไม่อันตรายเหรอ เรื่องนี้ไม่เป็นไรข้ายังรับไหว แต่ท่านรับรู้ความเจ็บปวดแล้วนี่ การเปลี่ยนหัวใจจะเจ็บมากหรือเปล่านะ เจ้าไม่เข้าใจความหมายของข้า ข้าหมายความว่า หลังจากนั้นข้าจะกลายเป็นคนธรรมดา สูญเสียพลัง สูญเสียวิชาอาคม ถ้าเจ้าจะเจออุปสรรคขณะบำเพ็ญเพียรข้าจะช่วยเจ้าไม่ได้แล้ว งั้นข้าเลิกบำเพ็ญเพียรก็ได้นะ พวกเรากลับอำเภอเว่ยที่นั่นบ้านเกิดข้าท่านก็เคยอยู่ที่นั่น แล้วตอนนี้ฮ่องเต้ประกาศล้างมลทินให้ท่านแล้ว ท่านไม่รู้หรอกชาวบ้านยกย่องท่านเป็นปาบุญจิ้นกลับชาติมาเกิด สร้างศาลให้ท่านด้วย แล้วลูกเสี่ยวเตากับลูกจิ๋วจิ๋วพวกเขาเป็นลูกบุญธรรมท่านชีวิตความเป็นอยู่ดีมากหากท่านยอมกลับไปที่นั่น จะต้องมีความสุขมากเลย เจ้าหมายความว่า เจ้ายอมเป็นคนธรรมดาไปกับข้าไม่บำเพ็ญเพียรแล้วเหรอ จิตคุณธรรมข้าไม่มั่นคง เส้นทางการบำเพ็ญเพียรคงไปไม่ได้ไกล ตอนข้ากลับไปอำเภอเว่ยได้เจอสหายเก่าข้าคิดว่า หากตอนนั้นไม่ได้จากบ้านมา บางที อาจจะได้ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและมีความสุขไปนานแล้ว สินเหมย ขอบคุณนะ นุ้ยเฉียนเฉียวข้ามีเงื่อนไขนะ ว่ามาสิ ข้าจะพาสิน้องไปด้วย ได้สิ ข้าอยากกลับไปเยี่ยมอาจารย์ด้วยนะ ได้ แล้วข้าอยากไปอยู่ที่บ้านเก่าของอาสะพ้ายที่นั่นมีสหายและเพื่อนบ้านอยู่มากมายคลึกคลื้นมากเลย ไม่มีปัญหา อาเซิงเสียพี่หญิง ในที่สุดข้าก็เจอท่านแล้ว ที่เมืองซุยถัวเจ้าทิ้งจดหมายแล้วหนีไปไม่บอกกันสักคำเหมือนไม่ใช่เจ้าเลยอาเซิงอาเซิงเจ้าบาดเจ็บเหรอเปล่านี่ให้ข้าดูหน่อยเปล่าจริงๆนะสิพี่หญิงข้าไม่เป็นไรดูน่ากลัวไปหน่อยที่จริงแผลเล็กมากท่านไม่ต้องห่วงบาดเจ็บตรงไหนอีกไหมไม่มีแล้ว ท่านพี่นางคือสิทธิ์น้องพี่สะพ้ยชื่ออาเซิงเหรอ สิพี่หญิงไม่ต้องเสียใจข้าไม่เจ็บแล้ว ใครทำร้ายเจ้า บอกข้ามาทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ บอกความจริงข้ามา สิพี่หญิงท่านเคยถามข้าว่าข้ามาจากเป่ยเซียงแล้วบ้านอยู่ที่ไหน ที่ข้าบอกท่านว่าข้าไม่มีบ้านข้าไม่ได้โกหกท่านแต่ที่นั่นไม่ใช่บ้านของข้าเขาไม่ถือว่าเป็นญาติข้า
แต่ข้ามีศัตรูผู้หนึ่งแค้นลึกดังทะเลเลือดมิอาจอยู่ร่วมโลก คนผู้นั้น คือพ่อบังเกิดเกล้าของข้าเองหาไรนาทีสูงหมื่นจังเต็มไปด้วยเขาพิษและทะเลแมลง ต่อให้เป็นยอดฝีมือระดับหลอมสุญญตา ก็หนีความตายไม่พ้นสิพี่หญิง ท่านวางใจได้ เขาตายแล้ว ลูกชายของเขาก็ตายหมดแล้วข้ายังจุดไฟเผาถ้ำพันยมราชเขาจะไม่มีวันมาหาเรื่องท่านได้อีก แม้เขาจะให้กำเนิดข้ามา แต่กลับไม่เคยเห็นข้าเป็นคน เขาอยากจะฆ่าข้าตั้งแต่ในท้องแม่ด้วยซ้ำเพราะข้าดวงแข็งถึงรอดมาได้ ในถ้ำพันยมราช ทุกคนล้วนรังแกข้าทุบตีข้าเขาไม่สอนวิชาอาคมให้ข้าเลย หากข้าไม่ดวงแข็ง คงตายด้วยน้ำมือของเขาไปนานแล้ว สิพี่หญิง เขามันไม่ใช่คน เขาเป็นสัตว์ร้ายเป็นคนบาป คนที่ถูกเขาฆ่ามีมากมาย เขาสมควรตาย สิพี่หญิง ท่านเป็นอะไร ท่านร้องไห้ทำไม อาซังขอโทษนะทำให้เจ้าต้องลำบาก สิพี่หญิง มันไม่เกี่ยวกับท่านเลย ขอโทษนะอาซังนางหลับแล้วเหรอ ข้าไม่ค่อยหิวเนี่ย หากไม่หิวก็ยังต้องกินยา ดูแลร่างกายตัวเองได้ไม่ดี จะดูแลสิทธิน้องเจ้าได้อย่างไร ไปเถอะ เป็นเช่นนี้เองข้ายังแปลกใจอยู่เลยทำไมคนพวกนั้นถึงตายกระทันหัน ที่แท้เพราะสิทธิน้องเจ้านี่เอง เซี่ยเสวียนจือเป็นยอดฝีมือระดับหลอมสุญญตาเก่งเรื่องการใช้พิษกู แม้แต่ท่านก็ยากที่จะเอาชนะได้ นางเป็นแค่ผู้บำเพ็ญตนระดับรวมแก่นปลานท่านไม่เห็นบาดแผลบนตัวนาง สิทธิน้องเจ้าไม่เปิดใจให้กับคนอื่นได้อย่างง่ายๆที่นางไว้ใจเจ้า แสดงว่าเจ้าต้องดีกับนางมาก เจ้าเคยบอกว่าสิทธิสำนักซินเสียตายในสงครามผิงหูจนหมด งั้นอาเซิงมาเข้าสำนักซินเสียทีหลังสินะ นั่นเป็นเรื่อง ก็ใช่ว่าจะไม่ได้เจอกันอีก รอข้าเสร็จธุระทางนี้ข้าจะไปหาเจ้า จริงนะ แน่นอนสิ ช่วงที่ข้าไม่อยู่ ต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ดื่มให้น้อยหน่อย ได้ ถ้าหากท่านว่างเมื่อไหร่ ก็ส่งจิตมาหาข้าเล่าเรื่องของท่านให้ข้าฟังด้วย ข้ารู้แล้ว สิพี่หญิง ไปกันเถอะ ได้เวลาแล้ว งั้นก็ไปแล้วนะ ไปเถอะ
เขาเข้าน้ำดีแล้ว เจ็ด ทำไมเกิดเรื่องแล้วรีบไป ข้าจะไปกับพวกท่าน เจ้าอยู่ที่นี่ทำสิ่งที่ควรทำ สมเป็นยอดฝีมือท่านก็ยังเกรงมีฝีมืออยู่บ้าง พี่ลูก เข้าไปก่อน เฝ้าประตูไว้ ได้ มารพวกนี้มีฝีมืออยู่ เราถูกลอบทำร้าย ต้องใช้ยันอัศนีเพลิง ยังปล่อยพวกมันหนีได้ พวกมันอยู่ในโรงน้ำชา แบ่งเป็น4 ทางเข้าโจมตี ทำลายคัมภีร์มัน ทำลายการคืนชีพของเผ่ามัน สำนักเซียนทำหน้าที่ไม่ถอยไปอีก ขอตำราเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ต่อให้พวกเจ้า มีปัญหาอะไรไปหาเจ้าเมืองเจ้า หากยังกล้าเข้ามา อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจล่ะ ออกมาเร็ว พี่สะพ้ยในเมืองเกิดเรื่องขึ้นทหารถูกเรียกตัวไปในเมืองกำลังคนไม่พอ แต่ข้าจ่ายเงินแล้ว คาดว่าตราประทับผ่านด่านคงรอไม่นาน พวกท่านรออีกหน่อย ในเมืองเกิดอะไรขึ้นนะ พวกเจ้าไม่รู้เหรอ ได้ยินว่าเซียนจากจงหยวนเผาหอตำรา สังหารผู้เข้าสู่มารผู้บำเพ็ญเซียนนี่นะเฮ้ย สิทธิพี่หญิง ท่านจะไปเหรอ อาจารย์ยังรออยู่ที่สำนัก หากท่านไปจะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับสำนัก เป็นศัตรูกับทุกคนนะ พวกเขาไม่ใช่คนดี หลอกเอาเงินท่านไป จะเชื่อพวกเขาง่ายๆไม่ได้นะ พี่สะพ้ยประทับตาได้แล้ว เราไปได้แล้ว สิทธิพี่หญิง ข้าง่วงเหลือเกิน อยากงีบสักหน่อย ถึงที่หมายแล้ว ค่อยปลุกข้าแล้วกัน เจ้างีบเถอะ
อกัน1 เดือน พัฒนาขึ้นไม่น้อย ไม่เจอกัน1 เดือนเจ้าอ่อนแอลงไม่น้อย มากพอที่จะฆ่าเจ้า ดื้อรั้นไม่เชื่อฟังเป็นศัตรูกับสำนักเสียนยิ่งเป็นมารดังนั้น เจ้าก็เข้าสู่วิถีมารและเผ่ามารสมควรตาย ต้องป้องกันให้ได้ ป้องกันประตูไว้ ป้องกันประตูไว้ พี่อิง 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 รสชาติของการถูกเยาะเย้ยเจ้าต้องลิ้มลองก่อนตาย เอาไงดี เจ้าเป็นศิษย์สำนักเซียน แต่กลับฝ่าฝืนกฎ ช่วยเหลือพวกเศษเดนเผ่ามารทำไม ที่อาจารย์เจ้าสอนมา เจ้าลืมไปหมดแล้วเหรอ กฎข้อแรกของสำนักเซียนศิษย์สำนักทุกคน ห้ามใช้วิชาสำนัก แทรกแซงทางโลก รบกวนมนุษย์ข้าคิดมาตลอดว่ากฎเกณฑ์ถูกต้อง คนที่ผิดคือข้าแต่ตอนนี้ข้าไม่คิดเช่นนั้นแล้ว เมื่อครูจะพูดผิดศัตรูของสำนักเซียน ไม่ใช่มารผู้ที่ควบคุมอำนาจกดขี่ผู้อื่น รังแกผู้อ่อนแอ ก่อนนี้เลือดมากมายต่างหากคือมารน่ะกฎของสำนักเซียนไม่ถูกต้องเสมอไปกฎเกณฑ์ตายตัว แต่คนมีชีวิต ก่อนนี้ข้าไม่เข้าใจ ตอนนี้เข้าใจแล้ว เรื่องผิดถูกชั่วดี ต้องเห็นด้วยตาตัวเองข้าถามจิตใจตนเอง และถามเจ้า ถามสำนักเซียนทุกแห่ง ดีชั่วต้องเผชิญหน้ากัน ลงโทษชั่วส่งเสริมดีเหตุใดจึงผิด เจ้าบ้าไปแล้ว ผิดสำนักเซียนรังแกผู้อ่อนแอ ผู้ใหญ่รังแกเด็กข้ายื่นมือเข้าช่วยทำไมไม่ได้ล่ะ คนที่ข้าช่วยล้วนบริสุทธิ์ ไร้โทษไร้ผิด คนที่ฆ่าตายชั่วช้าสามานลอยนวลเหนือกฎหมาย เมื่อเป็นเช่นนี้ เหตุใดเขาต้องมัวรู้สึกผิด รู้สึกหลงทาง ไม่นึกว่าเจ้าจะเลื่อนขั้นระดับรวมแก่นปราณตรงนี้ ไม่ปราณก่อกำเนิดต่างหาก ทำไมเวลานี้กลับมีคนเลื่อนขั้น
ถ้าแต่ปราณก่อกำเนิดจะเป็นคนสำนักเซียนทำไมช่วยพวกเขา ใครว่าข้าดวงดี มาสู้กันอีก2 กระบวน เจ้าจัดการเขา เจ้าอยู่นี่ได้อย่างไร รู้สึกอย่างไรบ้าง ไม่เคยดีเท่านี้มาก่อน ข้าก็พอถูไถไปได้ รีบไป พวกมันจะหนีวิชามารอยู่กับพวกมัน ตำราของข้า อาเซิงจะไปก่อน สิพี่หญิงระวังด้วย ไป เหตุใดเจ้าจึงไปยุ่งเกี่ยวกับพวกมารอีกแล้ว สำนักท่านไล่ล่าคนละที่อูซวง ท่านก็ยอมทำตาม ท่านเคยอ่านตำรานั่นเหรอท่านเคยคุยกับผู้เข้าสู่วิถีมารเหรอรู้หรือไม่ว่าพวกเขาคัดลอกตำราทำไมเนี่ยคนอย่างท่านไม่มีวันเข้าใจได้ว่าที่เขาต้องการคืออะไร ไม่รู้สิ่งที่ตัวเองทำลายคืออะไร 爱奇艺。 ไทสื่อเฉียน เขากินยาปลุกสติ มันคืออะไร ยาที่ปลุกพลังสมองในพริบตา แต่หากกินมากเกินไปจะถูกสะท้อนกลับ ชีพจรเสียหาย ตายแน่นอน เหมยซานจิน อย่าเข้ามา มีอันตราย ไม่ต้องสนใจข้ารีบไปซะ ในที่สุดก็เจอพวกเจ้า ไม่น่าเซิงเจ้าไม่เป็นไรนะแย่แล้ว สำนักเทียนหยวนตามมาแล้ว รีบไปจ้าจ้าจ้า หยุด อยู่ข้างหน้านี่
ข้ายากข้าเย็นจริงๆ มดปลวกพวกนี้ ควรซ่อนตัวอยู่ในท่อโสโครกไปจนตาย กลับดันทุรังโผล่มาทำข้าไม่พอใจ พวกเจ้า เป็นสิ่งที่ข้าบดขยี้ได้ด้วยฝ่าเท้าแต่กลับยื้อมาได้ถึงตอนนี้ วันนี้ หากไม่ถลกหนังพวกเจ้าจะระบายความแค้นข้าได้อย่างไรกันนะฮะ เดิมทีข้าอยากเป็นแค่คนธรรมดา แต่พอบนโลกนี้มีสิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งผีอย่างเจ้า เหมือนหนอนในท่อโสโครก เห็นแล้วขยักขยง เจ้าไม่ตาย ข้ายอมได้อย่างไร ก็แค่ปราณก่อกำเนิด เสี่ยเสวียนจือปรมาจารย์หนอนพิษกูขั้นหลอมสุญญตาที่โด่งดัง เจ้าอยู่ขั้นปราณก่อกำเนิดจะสู้ ก็ไม่ช่วยอะไร แม่นางผู้นี้โดนพิษกร่อนกระดูก ต้านโลหิตปวนฝันพิษกู3 ชนิด ตามหลักแล้วไม่น่าจะรอดได้ แต่พบว่าร่างของนางมีพลังประหลาดอย่างหนึ่ง ปกป้องพลังชีวิตเอาไว้ข้าใช้ผลมหาวิญญาณเป็นหลักเสริมด้วยหญ้าโสมเซียน ต้นอ่อนโคมแดงฟ้าทลายโจรและหญ้าถอนพิษขับหนอนพิษกูให้นางเมื่อวานนี้ข้าได้ขับหนอนพิษในร่างออกแล้ว เพียงกำจัดพิษที่ตกค้างอีกไม่นานก็จะฟื้น พิษกระดูกกับปวนฝันเป็นพิษถอนง่าย แต่พิษต้านโลหิตดูดซับเส้นเลือดและชีพจร ใช้ยาถอนพิษไม่มีทางกำจัดได้หมด อ๋อยาถอนพิษฤทธิ์ยารุนแรงหนักหน่วงแม่นางผู้นี้บาดเจ็บสาหัส หากใช้ยาไม่เหมาะสม ผลเสียจะมากกว่าผลดี ดังนั้น
ต้องใช้ผลไร้รากบดผสมน้ำใช้น้ำร้อนแต่ไม่เดือด คาดไม่ถึงว่าสหายผู้นี้ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องยาด้วย ขอบคุณที่ท่านช่วยเราเอาไว้ ไม่ต้องเกรงใจเสี่ยเสวียนจือผู้นี้เป็นปรมาจารย์หนอนพิษ อันดับหนึ่งในใต้ล่าการถอนพิษกูของเขาได้นั้นสำหรับข้าแล้ว ถือเป็นเรื่องน่ายินดี ไม่ทราบว่าท่านคือใครเหรอ เจ้าลัทธิชิงหง ฝูเทียน ลัทธิเกิดเรื่องกับซินเหมย ใช้ผลไร้รากปรุงยาไม่ใช่เหรอทำไมถึงไม่ได้ผลล่ะ ทำไมถึงเย็นขนาดนี้ หญิงสั่งการลงไป หลังจากนี้ให้ใช้น้ำเดือดจัดปรุงยา แล้วก็รอจนพออุ่นๆมือ ค่อยป้อนให้แม่นางสิ เจ้าค่ะ สหายน้อยลูกไม่ต้องร้อนใจไปไม่เกินครึ่งเดือนหรอกแม่นางสินก็จะดีขึ้น ลู่เชียนเฉียว ที่ท่านต้องการธงบางสุริยา จะเอาไปทำอะไร ใช้ประโยชน์ เจ้าตามหามันได้เหรอ ตอนนี้ยังไม่ได้ แต่หากข้าหามันพบข้าจะเอามาให้ท่าน ขอบคุณมาก ท่านพาเหมยซินไปจากที่นี่เถอะ ทำไมล่ะ เพราะดวงจันทร์ที่นี่ สว่างไม่พอ ดาบโค้งหลูจ้านอิง ดาบถูกฝังไว้ในสุสานแล้วไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะฮะสินไหม ถ้าข้าเดาไม่ผิด ท่านทำทุกอย่างเพื่อแย่งชิงรากวิญญาณ แต่เหตุใดท่านถึงเก็บข้ากับซินเหมยไว้ที่โรงกระดาษเล่า เฮ้ย ท่านต้องการอะไรกันแน่ ข้ามีเรื่องปิดบังเจ้าอยู่จริงๆ
แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งข้าไม่ได้โกหกลู่เชียนเฉียวข้าอยากเป็นสหายกับเจ้ามากจริง อยากเป็นสหายข้างั้นแหละโกหกทั้งเพ เจ้าลัทธิระวังด้วย ๆ หาเขาให้พบ เจ้าค่ะ สินไหม ข้าบาดเจ็บหนัก หมดแรงจนสลบไป ตอนฟื้นขึ้นมา พี่อิงคือคนที่คอยดูแลข้าอยู่ พี่อิง นางยังไม่ตาย กระบี่ของเจียงจี้เบี่ยงไปเล็กน้อย ไม่โดนจุดตายของนาง นางมีของพิเศษคุ้มกาย อาการจึงดีกว่าข้า พอกลับมาเจอกันอีก พี่อิงบอกข้าว่า หอตำราซื่อเหอเป็นเพียงหมากกระดานหนึ่ง พวกเราลัทธิอูซวง รวมถึงบรรดาสำนักเซียนจากจงหยวนล้วนเป็นหมากบนกระดาน พี่อิงบอกว่า พอพวกเราออกจากหอตำราซื่อเหอ ก็มีคนของลัทธิชิงหงมามากมาย พวกเขาเก็บสิทธิสำนักเซียนทั้งหมดกลับมา เหมือนกำลังเลือกซื้อสิ่งของ พวกเราถูกพบร่องรอย จึงถูกตามฆ่า พอฝ่าวงล้อมออกมาได้ ก็หนีไปไกลมาก หนีออกจากเมืองเฟิ่งหวง หนีไปถึงทะเลทราย แต่ก็ยังถูกพวกเขาจับกลับมา จากนั้น พวกเขาก็ฆ่าพี่อิง ว่าไงนะ เพราะอะไร ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เจ้าเห็นพี่อิงตายกับตาหรือเปล่า เปล่า พวกเขาพาตัวพี่อิงไป ข้าคอยถามทุกวัน จนคนที่เฝ้าอยู่รำคาญข้า บอกเขาว่าพี่อิงตายแล้ว พวกเขาบอกว่าไม่มีผู้บำเพ็ญตนคนไหนรอดไปจากลัทธิชิงหงได้ เจ้าล่ะ ถูกจับมาได้อย่างไร ลู่เชียนเฉียวล่ะ ข้าก็ไม่รู้ พอข้าถูกเซี่ยเสวียนเจียทำร้ายจนสลบก็หลับไม่ได้สติ ได้ยินเพียงเสียงบางอย่างแว่วมาเท่านั้นเอง น่าจะมีคนช่วยพวกเราไว้ แต่เกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ข้าไม่รู้เลย ลู่เชียนเฉียว ข้าตามหาเขาได้นะ เราถูกผนึกทวารทั้ง 9เอาไว้ ข้าใช้วรยุทธ์ไม่ได้ เจ้าก็เหมือนกัน อย่าเสียแรงเปล่าเลย 爱情里。 อาเซิง อาเซิง อาซัง สิทธิพี่หญิง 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 ทำไมท่านอยู่นี่ เห็นไหม บอกแล้วว่าเจ้าต้องชอบของขวัญชิ้นนี้แน่ จะทำอะไรนาง ไม่มีตาหรือไง ดูเองไม่เป็นเหรอ สิทธิพี่หญิง ข้าไม่เป็นไร ขอข้าดูหน่อย โถโถน่าสนใจจริงๆ พี่น้องพบกันคงมีเรื่องอยากคุยกันมากมาย งั้นข้าไม่รบกวนแล้ว อย่างไรเสียพวกเจ้าก็เหลือเวลาไม่มาก พี่น้องได้เจอกัน เจ้ามายืนทำอะไร ทำไม อยากได้ชูรักในคุกสักคนไหม ข้าเห็นเจ้าอิจฉาพวกเขาและอยากปลอบใจ มีอะไรน่าอิจฉา คนเป็นเจอคนเป็นคือการกลับมาเจอกัน คนเป็นเจอคนตายคือการไปไหว้หลุมศพ เจ็บ ดูสารรูปเจ้าตอนเนี้ย ไม่ คง เจ็บ ไม่มีคนในครอบครัวแล้ว ถ้าเจ้าอิจฉาจริง ๆ ก็ไปเคารพหลุมศพสิ แต่ดูป้ายให้ดีนะ
อย่าไปผิดหลุม ต่อให้เจ้าอยากคุกเข่า เขาคงไม่อยากรับลูกหลานเนรคุณอย่างเจ้าหรอก น่าเบื่อจริง เอาอีกสิ อยากตายนักใช่ไหมใจเย็นไว้ ตายทีละคน เดี๋ยวก็ถึงตาเจ้า เอาตัวเด็กหนุ่มจากเขาหลิงจี้มา ขังไว้กับเขา จะถูกทำร้ายได้อย่างไร ไม่เป็นไร ข้าไม่เจ็บแล้ว แล้วถูกจับมาได้อย่างไรขังโยกับเสี่ยวอันล่ะ พวกเขาอยู่ที่นี่ไหม ข้าส่งพวกเขากลับจงหยวนแล้ว บันทึกลับอู่ซ่วงถูกนำกลับไปแล้ว ฉะนั้นก็ดี แล้วเจ้ากลับมาทำไม ไอสารเลวเสี้ยเสวียนจื่อยังไม่ตาย ข้าเป็นห่วงท่าน อาเซิง จะไม่ควรกลับมาเลย โชคดีที่ข้ากลับมา มิเช่นนั้นข้ากับท่านอยู่ห่างกันพันลี้ ข้าคงไม่รู้ว่าท่านปลอดภัยไหม สิทธิพี่หญิงถูกจับมาได้อย่างไร ลู่เชียนเฉียวเล่า เขาไปไหนแล้ว เขาทิ้งท่านไปเหรอ เรื่องมันยาวนะ หลังจากข้าฟื้น ก็ได้พบกับเหมยซาน ลัทธิชิงหงวางกลลวงใหญ่ขนาดนี้ เพื่ออะไรกันแน่ เพื่อล่าสังหารสิทธิสำนักเซียน คนบ้าอย่างลัทธิชิงหงต้องการรากวิญญาณของผู้บำเพ็ญตน พวกเขาก็เป็นผู้บำเพ็ญตน ทำไมต้องเอาร่างวิญญาณคนอื่นด้วย นั่นสิทำไมกันนะ แม่นางซินในที่สุดก็ฟื้นแล้ว ได้ยินว่าเจ้าใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือน พลังบำเพ็ญก็เลื่อนจากขั้นหลอมปราณสู่ปราณก่อกำเนิด เจ้าทำได้อย่างไรกันเจ้าเป็นคนของสำนักเซียน แต่เหตุใดถึงมาข้องแวะกับคนของลัทธิอูซวงล่ะเจ้าอยู่ฝ่ายไหนกันนะ แล้วเจ้าอยู่ฝ่ายไหน จะเป็นเจ้าของหอตำราซื่อเหอ แต่กลับยืนดูคนของสำนักเซียนเผาตำราทั้งหมดจนวอดวาย จะเป็นผู้บำเพ็ญเซียนทำไมกลับลอบสังหารคนสำนักเซียน เจ้าอ้างชื่อลัทธิชิงหง แต่กลับลอบทำเรื่องชั่วช้า จะเป็นคนหรือผีกันแน่นะ ปากคอจัดจ้านนะวิน่าลู่เฉียนเฉียวถึงได้ชอบเจ้านะ จะเป็นใครกันแน่ ข้านั่นแหละข้าคืออสูรร้ายที่คลานขึ้นมาจากขุมนรก คือมีดที่ช่วยชาวโลกกรีดความเนื้อร้ายที่เน่าเฟะและกิเลสตัณหาในใจของเจ้า และข้าคือความพินาศยัดที่ไร้ที่สิ้นสุดข้าคือราชันแห่งสรรพชีวิต เทพหงส์อาบเปลวเพลิง ยกยอตนเองเก่งซะจริง ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง อย่าไปเสียเวลากับนางเลย ควักรากวิญญาณของนางโยนให้สุนัขกินเถอะ หัวรันจริงๆ น่าเสียดายรากวิญญาณดีๆแบบนี้ เจ้าลัทธิช้าก่อนนางกับลู่เชียนเฉียวมีความสัมพันธ์ไม่ธรรมดา เก็บนางไว้ อาจใช้ล่อลู่เชียนเฉียวให้มาที่นี่ได้ อิงเราแค่ต้องการรากวิญญาณของนาง ไม่ได้เอาชีวิตนาง กรอกยาบำรุงนางสักหน่อยไม่ให้ตาย ก็ล่อให้เขามาติดกับได้อยู่ดี
เกิดอะไร 爱情语。 เกิดอะไรขึ้นน่ะ เสี่ยวฝาน เจ้าลัทธิ เจ้าลัทธิ นี่มันอะไร สินเหมย สิพี่ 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 ไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นไร รากวิญญาณยังอยู่ พวกมันไม่ได้ควักรากวิญญาณไป ข้าชอบท่านนะสิ ท่านหน้าตาก็ดี ฉลาดหล่อเหลา แถมแซงทำเป็นขรึม ข้าน่าชอบบุรุษแบบท่านที่สุดเลย ข้าว่า ท่านอย่าไปหาแม่นางหัวแข่งสำนักซินเสียนั่นเลยนะ ไม่อยู่เป็นคู่รักกับข้า ดีไหม ข้าทั้งฉลาดรูปงาม แถมอายุน้อยกว่านาง ยิ่งกว่านั้นนะ ข้ารู้กาลเทศะ ไม่เหมือนกับนางที่ชอบทำซื่อบื้อซุ่มซ่าม หาแต่เรื่องใส่ตัว อ๋อ ชอบข้างั้นเหรอ รักแรกพบเลยล่ะ มีหน้าเจ้าถึงเขียนจดหมายถึงฉูอิง บอกให้เขามาช่วยข้า เจ้านี่ช่างจริงใจกับข้าจริง ๆ ไม่เคยวางแผนคิดร้ายกับข้าเลย ท่านเตรียมตัวมาดีจริง ๆ ใช่แล้ว เป็นฝีมือของข้าเอง ในเมื่อท่านสืบเรื่องข้าแล้ว ได้พบความลับสำคัญของลัทธิชิงหงหรือไม่ ความลับเหรอ ชีวิตสั้นเหมือนพืชล้มฤดูศาสตร์ การผันผ่านเร็วไร้ปราณี ในใต้ล่า ใครบ้างไม่อยากหลุดพ้นทางโลก ก้าวข้ามวัฏฏะสงสาร แต่ไม่มีรากวิญญาณ ก็เข้าประตูแห่งการบำเพ็ญไม่ได้ ไม่ว่าเป็นฮ่องแต้หรือขุนนางใหญ่มีอำนาจล้นฟ้า หรือเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวยล้นพ้น หากไม่มีรากวิญญาณ ชีวิตท่าน
ก็เป็นเพียงคนธรรมดา รู้ไหมว่าฝูเทียนทำอย่างไรถึงใช้เวลาเพียง100 ปีทำให้ลัทธิชิงหงเป็นลัทธิอันดับ1ของเป่ยเซียงได้ เพราะว่าเขามีวิธีทำให้คนที่ไม่มีรากวิญญาณก้าวข้ามขีดจำกัด เข้าสู่สำนักเซียนเป็นผู้บำเพ็ญตนได้ ไม่สงสัยเหรอว่าเขาทำได้อย่างไร ความลับสำคัญเช่นนี้ หากข้าถามเจ้าจะบอกเลย ก็ไม่มีอะไรที่บอกไม่ได้ เพียงแต่อยากให้ท่านได้เห็นกับตา เรื่องใหญ่เช่นนี้ หากไม่ได้เห็นด้วยตนเอง คงเสียดายแย่ เจ้าไม่มีรากวิญญาณเหรอ สาวกทั้งหมดของลัทธิชิงหงล้วนแปลเปลี่ยนมาจากคนธรรมดา ผู้บำเพ็ญตนไม่เป็นที่ไว้วางใจ ทำไมล่ะ เพราะฝูเทียนคิดว่ามีเพียงผู้ที่เคยเป็นคนธรรมดา ถึงจะเกลียดชังสำนักเซียนจริงๆ มีเพียงก้าวข้ามความต่างด้วยร่างมนุษย์ธรรมดาเท่านั้น ถึงจะถูกเขาควบคุมได้อยู่หมัด แต่เจ้าก็ยังทรยศเขา ทรยศเหรอ ท่านพูดแรงเกินไปหน่อยกระมัง ดูท่านไม่เข้าใจลัทธิชิงหงอยู่ดี อย่างตัวข้าน่ะเติบโตในลัทธิชิงหงแต่เด็ก นับตั้งแต่วันแรกที่ฝูเทียนพาข้ากลับไปที่ชิงหงก็บอกข้าว่า บิดามารดาเผ่าพันธุ์ข้าล้วนถูกสำนักเซียนสังหารข้าเป็นเด็กกำพร้าที่แบกความแค้นฝังใจ เจ้าไม่เคยสงสัยเหรอว่าคำพูดฝูเทียนมันถูกหรือว่าผิด ข้าถึงบอกว่าท่านไม่เข้าใจ ในลัทธิชิงหงเด็กที่เหมือนกับข้ายังมีอีกมาก ทุกคนต่างจมอยู่ในความแค้นเช่นเดียวกันนี้ ในสภาพแวดล้อมนี้ควบคุมง่ายที่สุด ทุกคนต่างมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน สู้ทนอย่างโง่เขลาและแน่วแน่ด้วย แต่ละวันยุ่งแทบเป็นแทบตาย ต่างเรียกข้าว่าปีศาจแห่งแดนมารข้าเองก็ชอบฉายานี้เช่นกันข้าหัวเราะเยาะพวกเขาที่ใจคับแคบ มองความชั่วดีในโลกนี้ไม่ออก ไม่เห็นใจคดๆของสำนักเซียน จนกระทั่งวันหนึ่งข้าพบว่าลัทธิชิงหงส่งยาให้สำนักเซียน ยาอะไร ข้าว่าท่านคงเคยเห็นแล้ว ยาบำรุงปราณประจำของสำนักเซียน ใช่แล้ว พวกเขามักใช้ยานี้เพื่อเพิ่มพูนพลัง ฟื้นจุดชี่ไห่บำรุงร่างกาย ท่านมีได้อย่างไร ข้าได้มาจากสำนักย่อยปี้ซุย ตอนนั้นเจ้าสำนักดื่มน้ำทองคำนี้ พลังก็เพิ่มขึ้น เลื่อนระดับได้ทันที ข้าเคยถามซูไทอีเรื่องที่มาน้ำทองคำเขาบอกว่าส่วนผสมคล้ายยาบำรุงปราณ ไม่ใช่แค่คล้าย แต่มันคือสิ่งเดียวกัน น้ำทองคำสกัดมาจากรากวิญญาณของผู้บำเพ็ญตน ยิ่งมีระดับสูงเท่าไหร่ น้ำทองคำที่สกัดก็จะยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งทรงพลัง ยาบำรุงปราณก็คือน้ำทองคำที่ถูกเจือจางลงแล้วปั้นเป็นเม็ดยา ดังนั้นลัทธิชิงหงใช้รากวิญญาณผู้บำเพ็ญตน สกัดน้ำทองคำส่วนหนึ่งเอาไว้เปลี่ยน คนธรรมดาให้กลายเป็นผู้บำเพ็ญตน และอีกส่วนหนึ่งก็ทำยาบำรุงปราณขายให้สำนักเซียน ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหม ปากก็บอกว่าเกลียดชังสำนักเซียน แต่กลับอยากเป็นสำนักเซียน พึ่งสำนักเซียน สหายข้าหลายคนล้วนตายตอนต่อสู้กับสำนักเซียน หากลัทธิชิงหงเป็นเพียงบริวารสำนักเซียน หากทุกอย่างเป็นเรื่องหลอกลวง งั้นคนที่ตายมีความหมายอะไร ท่านเป่ารื่อแห่งลัทธิข้าถูกสำนักเซียนจงหยวนส่งมา ลู่เชียนเฉียว ท่านเป็นชาวพูดสงคราม หลังสงครามผิงหู ชาวพูดสงครามก็หายไป ตอนนี้ท่านเหลือตัวคนเดียวแล้ว ไม่นับเป็นผู้สงคราม ไม่นับเป็นมนุษย์ และไม่นับเป็นเซียนด้วย หลายปีนี้ ชีวิตของท่านก็คงลำบากไม่น้อย ท่านคงเข้าใจรสชาติการทำเพื่อเป้าหมายหนึ่งมาแต่เด็ก แต่สุดท้าย ท่านกลับพบว่าทุกอย่างเป็นแค่เรื่องหลอกลวงข้าคิดว่าข้าฉลาดมาตลอด แต่กลับถูกพวกเขาหลอก ปั่นหัว หลอกข้าเหมือนตัวตลกทำไมกัน แล้วจะทำอย่างไร ข้าอยากลองดู ลองอะไร
ข้าอยากลองดู ว่าจะสามารถฆ่าฝูเทียนทำลายลัทธิชิงหงทลายกรงที่จองจำข้าได้ไหม ว่าไง ร่วมมือไหม 爱情。 เป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรแล้ว ข้าก็เสร็จแล้ว พวกเราไปกัน ลู่เฉียนเฉียว หากยังไม่ยอมออกมาก็จะลงมือแล้วนะ เจ้ารู้ข้าจะมา เจ้าเป็นคนหัวรั้นที่เที่ยงธรรมมีเมตตา ไม่รู้จักการเลือกเอาไว้หรือทิ้งอะไรไป แม่นางคนนั้นทำพันธสัญญาเลือดกับเจ้า คงเป็นคนที่สำคัญกับเจ้ามากเลยสินะ นางอยู่ที่นี่ เจ้าจะต้องมาแน่ เจ้ารู้จักข้าดีจริงๆ เสี่ยวฝาน ไม่เจอกันนานเลยนะ สิทธิพี่ไป สิทธิพี่ไป เซินเหมยเร็วเข้าฆ่าซะ ท่านเป็นอะไรเนี่ย เขาถูกควักรากวิญญาณ สิพี่หญิงต้องไปแล้ว ไม่ต้องสนใจข้าพวกเจ้าไปเถอะข้าไม่รอดหรอก ไม่ใช่แค่ผู้บำเพ็ญตนที่สมควรมีชีวิตอยู่ ไปกับข้า ๆ เจ้านึกออกแล้วเหรอ ใช่ นึกออกหมดแล้ว เรื่องบางเรื่อง หนีได้เพียงชั่วคราว แต่หนีไม่ได้ตลอดไป ต่อให้เจ้าไม่อยากเจอ สักวันก็ต้องเจออยู่ดี ทั้งเกิดการเจ็บตาย ความไม่แน่นอนของโลก หรืออย่างเจ้ากับข้า ช่างมองโลกแง่ร้ายข้ายังหวนคิดถึง วันวานของเราอยู่เลย เจ้าน่ะเหรอจะคิดถึง แน่นอน ตอนนั้นบ้านของข้ายากจน ท่านพ่อ ก็เป็นผีพนันข้าอายุ7-8 ขวบ เขาก็เอาข้าไปขาย ถูกขายต่อไปหลายทอด สุดท้าย สตรีนางนั้นก็ซื้อข้าไป นางพาข้าไปที่อารามหลิวปัวตอนแรกข้าดีใจมาก นึกว่าตัวเอง โชคจะเข้าข้างบ้างแล้ว เข้าสู่สำนักเซียนกลายเป็นคนที่อยู่เหนือคนอื่น เหยียบย่ำพวกที่ดูถูกข้ารังแกข้าให้จมดินให้หมด น่าเสียดายข้าเกิดมาไม่มีรากวิญญาณ ไม่อาจบำเพ็ญตนทำได้เพียงงานใช้แรงงาน อย่างการแบกหามตักน้ำซักผ้าหุงข้าวอยู่ในอารามหลิวปัว ตอนเจ้ามาอารามหลิวปัว อายุเท่าไหร่นะ จำได้ว่า เจ้าสูงแค่นี้เองข้าสูงกว่าหน่อยนึง เจ้าน่ะเป็นคนมีน้ำใจ สอนข้าอ่านตำรา เขียนอักษรเล่นหมากรุก วาดภาพ ส่วนข้าก็ทำอาหารให้เจ้ากิน เจ้าแยกไม่ออกว่าอร่อยหรือไม่ แต่ข้าก็ยังรู้สึกว่าพวกเราเป็นสหายกัน แต่วันนี้ เจ้าเห็นข้าเป็นสหายแบบนี้น่ะเหรอ ทำไม
ข้าทำอะไรผิดต่อเจ้าเหรอ คนสำนักปี้ซุยจะเป็นคนฆ่าใช่หรือไม่หอตำราซื่อเหอถูกทำลายเพราะเจ้าใช่หรือไม่เจ้าบาดเจ็บข้ามาช่วยเจ้า เจ้ากลับเนรคุณข้าคนในลัทธิข้าเรื่องพวกนี้ข้าจะไม่ถือสาเจ้า แต่ข้าอยากถามเจ้าเพียงคำเดียวเท่านั้น วันนี้ที่เจ้ามายังแท่นพิธี คิดจะทำอะไร ไม่ได้เจอกันนาน เจ้าพูดเก่งกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย ผ่านมาหลายปีแล้ว เจ้าก็ยังโง่เขลาเหมือนเดิม ได้ยินว่าลัทธิชิงหงก่อตั้งขึ้นในช่วงสงคราม บัณฑิตบางส่วนถือการปกป้องตำราเป็นหน้าที่ มุ่งมั่นต่อต้านสำนักเซียนที่กัดกร่อนทำลายอารยธรรมเผ่ามนุษย์ ต่อมา คนที่เกลียดชังสำนักเซียนต่างเข้าร่วมมากขึ้น เดินบนเส้นทางแห่งศรัทธาต่อต้านการกดขี่ของสำนักเซียน ปกป้องมรดกตกทอดของเผ่ามนุษย์ เรื่องของลัทธิชิงหงไม่เกี่ยวกับเจ้า เจ้าใช้วิชาลับของอารามหลิวปัวรวบรวมเหล่าสาวก มันก็เกี่ยวกับข้าแล้ว ตอนนั้นอาจารย์ทะลวงขั้นไม่ได้ จึงแย่งชิงรากเซียนคนอื่นมาเพิ่มระดับพลังให้กับตัวเอง ตอนนั้นเจ้ากับข้าต่างรู้สึกเสียใจกับผู้บำเพ็ญตนที่ถูกฆ่า คิดไม่ถึงเลยว่าผ่านมาหลายปี เจ้ากลายเป็นเหมือนนางอีกคน นี่เป็นวิธีเดียวที่คนธรรมดาอย่างพวกเรา ที่ไร้รากวิญญาณจะมีพลังได้ ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็เหมือนกับคนอื่นในลัทธิชิงหงที่เกลียดชังสำนักเซียนเป็นอย่างมาก ใช่ไหม เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว อย่าคิดว่าเป็นสหายเก่าเจ้าลัทธิจะพูดจาเอาหังที่นี่ได้นะหากลบหลู่เจ้าลัทธิแล้วก็ข้าจะฆ่าเจ้าองค์บังสุริยาของอากุย ใช่แล้วข้าดัดแปลงมันนิดหน่อย ทำไมข้าถึงไม่รู้ นางเคยสอนข่ายกลให้เจ้าด้วย เรื่องที่เจ้าไม่รู้ยังมีอีกเยอะ 陆景晴，是被翻去当先斗情切，不同天长街。 แม้ข้าเป็นชาวผู้สงคราม แต่ข้าไม่อยากเป็นชาวผู้สงคราม ข้าแค่อยากเป็นมนุษย์ เพื่อความปรารถนาของข้า เปลี่ยนหนัง เปลี่ยนกระดูก เปลี่ยนเนื้อ ทุกครั้งที่ข้าทำสำเร็จหนึ่งอย่างตบะของข้าจะลดลงอย่างมาก แต่ข้ากลับมีความสุข ถ้าสามารถมองเห็นสีสันที่งดงามบนโลกใบนี้ ข้ามีความรู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกนี้ทำให้ข้ารู้สึกว่า ตัวเองมีชีวิตอยู่อย่างแท้จริง 在天位，是为这天生当何为击鼓 ระดับหลอมสุดยอดตาไม่ใช่ ยังเพิ่มขึ้นอีก 狼狈也不沦为命运的傀儡。信仰何为不到初心， ระดับมหายาน 忏悔我不会。 คุณพระ 现日月，换人间虚伪。 เหล่าลูกเปลี่ยนเลือดสำเร็จแล้ว 不如先把凝结重现。要不然我为这些回忆。 ไปได้ยังไง ไม่นะ เพราะพวกเจ้าไม่เคยรู้ว่า เพื่อจะได้เป็นคนธรรมดาข้าต้องเสียสละอะไรไปบ้าง เจ้าใช้วิชาของนาง สมคบสำนักเซียนทำชั่ว ชิงรากวิญญาณของคนอื่น หลอกลวงสาวก เสี่ยวฝาน ยอมรับผิดไหม ทำไมต้องยอมรับผิด เพราะอะไรต้องยอมรับผิดข้าผิดตรงไหน คนเราเกิดมาก็แบ่งชนชั้นสูงต่ำ คนรวยกับคนจน เซียนกับคนธรรมดา บางคนอยู่สูงส่ง
แต่บางคนกลับตำต้อยดังมดปลวกทำไมข้าต้องเป็นคนที่คลานอยู่บนพื้นด้วยข้าไม่ยอมข้าจะพลิกชะตาฟ้าลิขิตข้าจะทำให้พวกเจ้าได้ลิ้มรสของการไม่เหลืออะไร ทำไมเจ้าถึงกลายเป็นคนแบบนี้ อย่ามาพูดจาน่ารังเกียจแบบนั้นธรรมชาติคัดสรรผู้ที่เหมาะสมให้อยู่รอดเสี่ยวลู่ข้าขอเตือนเจ้าให้ตั้งสติหน่อยในโลกที่คนแข่งแย่งชิงดีกันคนที่โง่เกินไปอยู่ได้ไม่นานหรอกกินข้าวได้แล้ว เอากินข้าวอีกแล้ว กินข้าวเถอะรีบกินสิ ทำไมไม่กินล่ะ ทำไมมีแต่ผักกาดนะ อ๋อ ใช่ เมื่อวานลงเขาช้า ตอนถึงตลาดก็ไม่มีผักอื่นแล้ว มีแต่ผักกาดเจ้าไม่กินผักกาดเหรอ อ๋อเปล่ากิน สิทธิพี่ทำอะไรก็อร่อย ดีงั้นเจ้ากินเยอะๆนะ ขอบคุณสิทธิพี่ พวกท่านคือเหนื่อยมาก กินเยอะๆนะ อ่าฮะขอบใจนะอ๋อยังได้กลิ่นไหม้อยู่ ทำไม ข้าว่าเป็นเอกลักษณ์ดีออก นี่ มื้อดึกคืนนี้ ไม่จะไม่กลับ จริงสิ พวกท่านทำถึงไหนแล้วเนอะ ม้วนที่ ก็คือเรื่องเล่าหมาเซิงสินะ 16 เจ้าไปอ่านตอนไหน ตอนท่านลอกไม่พิมพ์เก่าไง หมาเซิงคือใคร เรื่องเล่าอะไร คนเลี้ยงม้าที่จูงม้าให้องค์หญิงพระองค์หญิงรัก กลายเป็นสูงศักดิ์ชั่วข้ามคืน เรื่องนี้มีอะไรน่าเอามาเขียน ที่จริงเล่าถึงหมาเซิงปกป้องเมืองเพื่อองค์หญิง จึงเรียนขี่ม้ายิงธนู แล้วไปชายแดนเป่ยเซียง จากนั้นทั้งสองต้องแยกกันอยู่ แต่ยังเฝ้ารอกัน แบบนี้ข้าเจอบ่อยในบทละครข้างถนน ต่อมาหมาเซิงตาย จดหมายถึงองค์หญิงที่ไม่ได้ส่งกลับไปถูกคนพบ ล้วนเป็นบทกวีชั้นยอดหายาก จากนั้นเขาก็ได้บรรดาศักดิ์ว่าโยหยางจุน แล้วไม่รีบบอกอ้อมค้อมมาตั้งนาน บอกโยหยางจืนก็จบ กันชัดๆหมา ถึงแล้ว อ๋อเฮ้ย ร้านนี้เป็นร้าน100 ปีของเมืองเฟิ่งหวง เต้าหู้เลือดแพะหม้อดินเป็นของขึ้นชื่อ เลือดแพะสดๆ ตุ๋นในแกงกระดูก นุ่มลิ้นหอมกรุ่น เมื่อก่อนท่านรับรสไม่ได้นี่ทำไมรู้ดีจัง ลินมู่หานบอก อ๋อ เต้าหู้เลือดแพะมาแล้วขอสุราชั้นเลิศ2 ไหน นี่ของท่าน ขอบคุณ ทานให้อร่อยนะ เร็วด้วยหิว ไปดูโต๊ะอื่นไป ใส่ห่อไปฝากเมียที่บ้าน นี่ พี่ถีพี่ถันจริง ว้าว ทำข้าดูเป็นคนมักง่ายไปเลย ครบแล้วหรือยังยังไม่ครบบอกได้นะนายท่านนะ อร่อย ตกใจหมด
โอ้โห ประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย เมื่อก่อนท่านไม่ได้กินของอร่อย เพิ่งรับรสได้ ก็กินอาหารซินเหมย แยกความอร่อยไม่ออกก็เข้าใจได้ ได้กินของอร่อยแล้วลองวิจารณ์ผักกาดซินเหมยอีกทีสิ ข้าว่าก็อร่อยออก โอ้ฮะเจ้าลองสิ จะสร้างศัตรูเอา โอ้โห แต่ละคน แต่พูดตามตรง ไม่อร่อย เลยจริง อีกสักชามเนาะกินให้อิ่มนะ ใส่ต้องขออีกสักถ้วย ต้องอย่างนี้ แล้วแกมาถ้วยหนึ่ง อังบริสุทธิ์เป็นฐานจิตไร้กำเนิดไร้สิ้นสุด เมฆรวมแล้วคลายตัว สายลมล้วนว่างเปล่า จงยึดแก่นแท้อย่าให้ พลังขุ่นมัวเป็นน้ำเชี่ยว พลังขุ่นมัว ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้ว แต่พลังของเจ้า เกรงว่าจากนี้คงไม่อาจก้าวหน้าได้ ข้ารู้ อาจารย์บอกข้าแล้วล่ะ เจ้ารู้แล้วยังจะ ตอนนั้นเห็นการคับขันข้าไม่มีทางเลือก อีกอย่างนะข้าบรรลุขั้นปราณก่อกำเนิดแล้ว ไม่มีอะไรต้องโลภแล้ว ว่าแต่ท่าน จะกลายเป็นคนธรรมดาแล้ว ระดับพลังได้กว่าข้าเยอะเลย ใช่ เจ้าเก่งกว่าข้ามาก แต่มีวิชาหนึ่งมีเพียงข้าทำได้ เจ้าทำไม่ได้ อะไรเหรอ หลับตาสิ ซินเหมย ขอบคุณมากนะ ที่แต่งกับข้า ขอบคุณเช่นกัน ข้านึกออกแล้ว ข้านึกออกแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้ท่านบอกว่า มีเพียงฉูอิงใช้วิชานี้ได้ ก่อนหน้านี้มีเพียงเขาทำได้ แต่หลังข้านึกเรื่องในอดีตออก ข้าก็ทำได้ ข้าเคยบอกเจ้า ชูอิงเป็นปีศาจไม่ใช่คน เขาคงอยู่ได้ด้วยพลังของข้า ยิ่งพลังข้าแข็งแกร่ง เขาก็ยิ่งคงร่างมนุษย์ได้นาน ยิ่งพลังข้าอ่อนแอ เขาก็ยิ่งอ่อนแอ อีกทั้งความสามารถเขาเหมือนข้าทุกอย่าง แล้ว เมื่อก่อนพอข้าไปจากอารามหลิวปัว เดินทางลำพังในโลกมนุษย์เพราะเหงาเกินไปข้าเลยใช้วิชา ช่วยไม้วิญญาณบำเพ็ญนี่คือที่มาของฉูอิง ไม้วิญญาณเหรอ งั้นฉูอิงก็เป็นท่อนไม้เหรอ ใช่ ไม่เห็นเหมือนเลย เขาเป็นคนสบายๆตรงข้ามกับข้า นี่ก็ดึกแล้วทำไมท่านยังไม่นอนล่ะ กินเยอะไปนอนไม่หลับ เพิ่งจะรับรสได้ กินอะไรก็อร่อยอยู่แล้ว แต่จะกินเยอะไปไม่ได้นะฮะก็ดูหน่อยสิเหมือนท่านจะอ้วนขึ้นนิดหน่อย กินแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะไม่ดีต่อสุขภาพ ได้ข้ารู้แล้ว ยังไปไม่ถึงจงหยวนเลย ที่นั่นของอร่อยเยอะกว่าถึงตอนนั้นถ้าคงตาลายคุมตัวเองไม่ได้แน่ ใกล้แกะสลักแม่พิมพ์เสร็จแล้ว อีกครึ่งเดือน เราก็กลับจงหยวนได้แล้ว ถึงตอนนั้นก็มีแผนอะไรต่อ นำบันทึกลับอู่ซวงที่คัดลอกไปให้ลัทธิอู่ซวง แล้วไปเปลี่ยนหัวใจที่ฉงหลิง จากนั้นก็ท่องเที่ยวไปเรื่อย ท่องเที่ยวเหรออย่าไปไหนล่ะ ๆ ก่อนที่เซียวซูจะจากไปทิ้งบันทึกเล่มหนึ่งเอาไว้
เป็นบันทึกของอร่อยตามที่ต่างๆข้าว่าจะเดินไปชิมไปด้วย เจ้าอยากไปด้วยไหม หรือว่า ครั้งนี้ข้าจากสำนักมานานเกินไปกลัวว่าถ้ายังไม่กลับไป อาจารย์คงไม่พอใจแน่ แล้วที่สำนักเจ้ามีของอร่อยไหม มีเยอะแยะเลย ข้างสำนักของข้ามีถนนของกินอยู่ ที่นั่นมีบะหมี่ยางชุน ขนมแป้งข้าวโพด ลูกชิ้นลวก มีลูกชิ้นหัวสิงโตด้วยรู้จักไหม ยังมีอีกนะ หัวเราะอะไรนะ ไม่มีอะไร ข้าชอบฟังเจ้าพูด ไม่ควรดูนะแบบนี้ ข้างนอกมีคนนะ ข้ารู้ ที่จริงข้าไม่มีธุระแล้ว ฉะนั้นท่าน รีบไปพักผ่อนเถอะ ได้สิ เช่นนั้นเจอกันตอนเช้านะ เจอกันตอนเช้า เจอกันตอนเช้า อืม สิทธิ์น้อง รีบพักผ่อนนะ ใครเป็นสิทธิ์น้องเจ้า จะลงไม่ลง แพ้อีกแล้วอะ มา ข้าทำอะไรไม่ได้เลย ไม่เล่นแล้วไม่เล่นละ อย่าขี้แพ้ชวนตีสิ ข้ามีเงินอยู่แค่เนี้ยรองเท้าคู่ใหม่ข้ายังไม่กล้าเปลี่ยน กลับเสียให้เจ้า2 คนหมด มาขอดูหน่อยได้ไพ่อะไรเจ้าไม่สนใจทุกครั้ง จะดู เอ้ย อะไรเล่า เล่นไม่ดีเองจะว่าข้าอีก ไม่สิ ปกตินางเชื่อฟังเจ้าสุดนี่ทำไมมาโต๊ะไพ่ถึงไม่ออมมือเลยล่ะ ปกติอาเซิงเชื่อฟังข้า แต่บนโต๊ะไพ่ไม่เห็นแก่ใครนะ ทำไมเหรอ ให้ข้าเล่นเถอะ ถ้าเล่นเป็นเหรอ ดูมาสักพักแล้ว น่าจะพอได้ ได้สิ จ่ายเงินจ่ายเงิน เอาเงินมาเอาเงินมาเอาเงินมา ไม่เล่นเหรอ จ่ายก่อนจ่ายก่อน
อย่าเพิ่งเลิกสิเล่นต่อเถอะ โอ้ ยังเล่นไม่หนำใจเลยไพ่ดีแบบเนี้ยก็ช่วยไม่ได้ ดูพวกเจ้า2 คนโดนกินก็ไม่รู้จักโต้กลับ พวกเจ้าขวางเราบ้างสิทำไมชอบโดนกินเหรอถ้าข้าเป็นเจ้าคงทนไม่ได้ แพ้บนโต๊ะไพ่ก็ต้องเอาคืนบนโต๊ะเล่นต่อมา ฮะ ข้าเหนื่อยแล้วจะไปพักก่อน เออ จะไปแล้วเหรอไปจริงเหรอไปแล้วหมดโอกาสเอาคืนนะแพ้เยอะแบบเนี้ยคืนนี้จะหลับลงเหรอ พี่จะพูดน้อยๆหน่อย ทำไมวันนี้ถึงมาเดินเล่นล่ะ อยากซื้ออะไรเหรอ วันนี้เป็นวันดีหาได้ยากนะ ซาลาเปาร้อน ฮะ ๆซาลาเปาลูกใหญ่เพิ่งอบเสร็จ เท่าแก่ซาลาเปาขายอย่างไร ลูกละ8 ถ้าดูสิซาลาเปาลูกใหญ่เพิ่งเสร็จเลยนะเนี่ย ฮะ ให้ท่าน ข ลู อก โทษด้วย หนึ่ง เรายังไม่เอาไปกระเทย ฮะ ไม่กินอันนี้ น้อยแค่8ก็ไม่ยอมจ่ายเลย มันไม่ซื้อล่ะ วันนี้ข้าไม่ค่อยได้กินยังไม่อิ่มเลย เดี๋ยวไปกินของดีกัน ดูร้านต่อซื้อตรงนั้นสิ ไปดูเป็นเพื่อนข้าหน่อยได้ไหม อ๋อ ดูเป็นเพื่อนหน่อยหืมชุดนี้สวยจัง ชอบไหม ถ้ามีเสื้อผ้าไม่ต้องตัดใหม่ สวัสดีนายท่านทั้งสอง ถ้าพูดเรื่องตัดชุดในเมืองนี้ก็มีแต่ร้านเราที่ดีที่สุดแล้วนะ งั้นเท่าแกขอลองชุดนี้หน่อย ได้ขอรับ ลองดูสิ ก็ได้ ดูดีจริง ๆ ดูสูงส่งไปทั้งตัว สง่างามสุขุม เหมือนผู้ชายสุภาพอ่อนโยนและสง่างาม ถ้ายิ้มสักหน่อยจะยิ่งดูดีนะ ท่านไม่ชอบเหรอ ชอบสิ ถ้าได้กินของอร่อยอีกหน่อย ก็ยิ่งชอบเลย ผักวางตุ้งแวะดูก่อนได้ ขอบคุณ ผัก ทุก วาง แก ตุ้งสดๆเลย แวะดูก่อนนะจ๊ะ เอ๊ะ ไปกินน้ำแกงเนื้อแพะกันเต้าหู้เลือดแพะที่เนี่ยเหมือนต้นตำรับมากเลยนะ ไปดูอีกหน่อยเถอะ ข้างหน้ามีร้านขายรองเท้ากับหมวก เดินเล่นอีกหน่อยเถอะนะ ใช้เวลาไม่นานหรอก ใช้เวลาไม่นานเลย แค่ครู่เดียวเอง ไปกัน โอเคขอน้ำแกงเนื้อแพะ ได้เลย อันนี้เป็นไง ลองดูสิ สินเหมย หืม ตอนนี้ข้าอยู่ขั้นสร้างรากฐาน แรงไม่ดีเท่าเมื่อก่อนแล้ว ข้ารู้ ไปกินข้าวกันเถอะ หืมหิวแล้วเหรอ ข้าจะหิวตายอยู่แล้ว เจ้าไม่หิวเหรอ ก็ได้งั้นไปกินข้าวกัน ไปกัน จริงเหรอ อันนี้ทำจากหนังลูกบัวเสียงมันจะใสกังวานในท่านลองดูได้นะเนี่ย นี่มันหนังวัวแก่นี่นา ไม่จริง แน่ใจเหรอ ดีมาก ว่านี่คือที่กินข้าว ใช่แล้ว ไปกัน อันนี้ถูกกว่า สุขสันต์วันเกิด ขอให้นายท่านสมปรารถนา ปลอดภัยตลอดปี มีโชควาสนา ร่ำรวยเงินทอง แข็งแรงดังวัว 万千纷尘， เงินไหลมาเทมา 默默
อายุยืนเทียมฟ้า มีสุขทุกคืนวัน สุขสันต์วันเกิด 红一片叶，一眼望尽痴恨。 ยกอาหารมา ดี 好过命运困我们的是进退，皆当作千年容忍。是魂换故我 ก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่าหลังชะตาของอูปู้เฉียนสิ้นสุด จะไปโรงเต็มใหญ่สุดในเมืองหลวง ดื่มสุราที่ดีที่สุด กินอาหารที่อร่อยที่สุด ถึงตอนนี้จะยังไม่จบลงอย่างสมบูรณ์ แล้วที่นี่ก็ไม่ใช่เมืองหลวง แต่วันนี้เป็นวันเกิดของท่านข้าเลยถือวิสาสะไปหน่อย ขอให้ท่านงดงามดังบุปผา ทุกปีทุกเวลา ครองคู่ร่วมวสันต์ขอให้มีรอยยิ้มอิสระดังลม อายุยืนยาว บนโลกมนุษย์ 一寸最三根，让我有缤纷灵魂，让尽千刀的疼痛来为我活着作证，让我尝尽血肉的人生， ขอบคุณนะ 让我有无畏红尘，让世界冷暖容我同存我敢风敢梦不败火。畅快一程。 ท่านว่าสำนักเซียนที่ร่วมมือกับลัทธิชิงหง จะเป็นเขาจือใกล้ไหม ทำไมล่ะ พวกเขาขาดเงิน ไก่ต้มมาตัว แต่ก็ไม่น่าใช่ คงไม่กล้าล่วงเกินเขาหลิงจี้กับสำนักเทียนหยวนพร้อมกัน แล้วถ้าเป็นสำนักเทียนหยวนล่ะ ไม่หรอกสำนักเทียนหยวนเป็นผู้นำฝ่ายธรรมะเป็นประมุขสำนักเซียนนอกจากเผ่าจิ้งจอกที่เก็บตัวก็มีพวกเขาที่มีอำนาจที่สุดนะอีกอย่างพวกเขาจะร่วมมือกับลัทธิชิงหงเพื่ออะไรล่ะ เดี๋ยวข้าขอไปดูอะไรด้านโน้นหน่อยนะ พวกท่านกลับดีๆนะ เจ้าขึ้นไปก่อนเถอะ เมียสั่งซื้อผักมาสิไปก่อนนะ ใครให้เจ้าตามเรามา เจ้าน่าจะรู้ดี หากตกอยู่ในมือเราแล้ว เจ้าหนีไม่รอดแน่ พวกเขาปิดบังหน้า แล้วให้เราดูพวกท่านไว้ ถ้ามีอะไรให้แจ้งทันที เรารอที่ทะเลทรายเกือบครึ่งปีแล้ว สิพี่ทำไงดี แยกกันตาม ห้ามปล่อยแม้แต่คนเดียว ครับ คนในเมืองถูกท่านล่อไปแล้วเหรอ เราถ่วงเวลาพวกเขาได้ชั่วคราว เรายังต้องเร่งฝีเท้า ถึงเมืองหลวงถึงจะปลอดภัย ไม่ฆ่าข้าเลย ซูไทอีฉลาดแบบนั้น นักดนตรีอยู่ข้างกายหลายปีเขาจะไม่รู้ได้เลยเขายอมรับพวกท่าน แต่พวกท่านกลับไม่เชื่อใจเขา ยาอมตะเป็นเรื่องสำคัญ ข้าไม่อาจคาดเดาอนาคตเผ่ามนุษย์ ไปเดิมพันกับความจริงใจเขา ไปเถอะ หากพวกท่านทำสำเร็จรับประกันได้เลยว่าจะทำดีกว่าสำนักเซียน ห้องเต้ของพวกท่าน ขุนนางของพวกท่าน แนวคิดของพวกท่าน จะยุติธรรมทั้งหมดเหรอ
รับประกันได้ไหมว่าโลกนี้จะไม่มีของอย่างสวยอมตะอีก อาจจะนะ แต่นั่นเป็นเรื่องอนาคต เราต้องมีสิทธิ์ในการแข่งขันซะก่อนนะ อาเซิง เดี๋ยว สิพี่หญิง จะฝ่าออกไปไหม 是深夜，是为不共身边，修危险，花飞燕也要看，这是人沉寂的天亮一片，不怕迷雾遮掩，正义会太平原，你听怒浪滔天，多少哀怨得以平息，多少人不依不偏，指天问源，不如我做红尘落脚的线，迎着一遍，这就变对错正邪，天下危险，再让大侠权贵醉我经典，际遇万年，也要闯入世间讨一个成全。我的黑暗一直狂变，你把誓言在心里爱情。 งั้นเข้าไปก่อนนะ รอเปลี่ยนหัวใจเสร็จ จะไปหาที่สำนักซินเสีย ถึงห่มเขาชงลิงแล้วเขียนจดหมายถึงข้านะ ได้ เอ๊ะอาเซิงล่ะ อย่างไรก็ร่วมทางกันมา จะจากกันแล้วกลับไม่มาส่ง หรือเจ้าไปถามนางดู ช่างเถอะ ดูแลตัวเองให้ดีนะ กลับมาอย่างปลอดภัย เจ้าก็ด้วย ข้าไปนะ อาเซิง อาเซิง เมื่อครู่ยังดีๆอยู่เลย เหตุใดถึงอารมณ์เสียล่ะ ออกมาเถิดพวกเขาไปแล้ว อาเซิง จะอยู่ไหม ลี่เหนียง เห็นอาเซิงไหม ไม่เห็นเลย นางไม่อยู่ในห้องเหรอ ไม่อยู่ เช่นนั้นคงไปข้างนอก เดี๋ยวก็คงกลับมา อาเซิง อาเซิงเป็นอะไรไป อาเซิง อาเซิงจะเป็นอะไรเนี่ยขั้นหลอมสุญญตา สิพี่หญิง 爱
สิอาซันรีบฝืนสิ สิทธิพี่หญิง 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 เกิดอะไรขึ้น ขอยาสมานแผลยาห้ามเลือดและน้ำร้อนด้วย เร็วเข้า รีบไปรีบไป มา นางเป็นอย่างไรบ้าง ยื้อชีวิตได้ชั่วคราว แต่คงทนได้ไม่นาน ฉะนั้นต้องรีบไปตามหมอ ลู่เชียนเฉียวรู้จักคนหุบเขาฉงหลิง เราได้ไปหุบเขาฉงหลิงตอนนี้เลย ข้าทำลายจุดชี้ไห่แทงทะลุหัวใจนาง ต่อให้ไปถึงหุบเขาชงหลิง ก็ตายอยู่ดี เจ้าทำร้ายนางเหรอ ดูแลนางแทนข้าด้วย ข้าจะรีบไปรีบกลับ เจ้าจะไปไหน หาคนช่วยนาง อะ不就变成胡椒血手，抛出口，千言苦里困兽，连雨也要挣脱。 ถอดมันออกซะ 一笔愤恨长出我 ถอดออก 无声的匕首，不必对我宽宥顷刻，让我承受。 多伤口多像深沟，摘锁内心的情衷，将种种雨来冰火燃尽我不痛。我任苍天有眼怒照耀我，可谁来怜悯我？我任笛声轻百花一片尘垢都散落。 所知我不还抗，让我唯一选择。我任心如铁石，任我多冷漠，至死方休。 ยาในกล่อง เดี๋ยวอะไรก็เอามาให้หมดเลย เร็วเข้า ครับ ใครน่ะ น
สิทธิพี่หญิง ท่านฟื้นสักที อาเซิงวันนั้นจะเป็นอะไรไป เหมือนธาตุไฟเข้าแทรกสูญเสียสติไป โจมตีข้าไม่หยุดข้าใช้วิชา7 ดาราทะลวงจุดถึงเรียกสติได้ แล้วข้าก็หมดสติจำอะไรไม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่อาเซิง สิทธิพี่หญิง ข้าไม่เป็นไร ขอเวลาข้าหน่อย ข้าจะจัดการให้เรียบร้อย ท่านอย่าคิดมากเลย ตั้งใจรักษาตัวก่อนดีไหม ข้าเล่นข้าได้อย่างไรทำไมถึงมีพลังขั้นหลอมสุญญตาอาเซิง ข้าใช้ดอกบัวทองช่วยท่าน ดอกบัวทองอะไร ดอกบัวทองของจินหลุน สิทธิพี่หญิงบาดเจ็บหนัก มีเพียงดอกบัวทองช่วยได้ ก็แค่ดอกบัวทอง เด็ดก็เด็ดมาแล้ว แม้ไม่มีมันจินหลุนก็ยังอยู่ได้ เขาเทียนอินของเขาโปรดสรรพสัตว์เมตตาต่อ เจ้าบ้าแล้วเหรอ รู้หรือไม่ว่าเขาอาจตายได้นะ เจะติดหนี้เขาขนาดนี้ ติดหนี้หัวใจเช่นนี้เจ้าจะชดใช้อย่างไร ข้าไม่สนเรื่องพวกนั้นหรอก สิพี่หญิง ข้ากับเขาชดใช้ไม่หมดมานานแล้ว เหตุใดท่านต้องเพาะเมล็ดเจี้ยนมู่ด้วย อยากขึ้นสวรรค์เหรอ ไม่ใช่แค่ข้ากระมังสำนักเสียนและผู้บำเพ็ญตนทั้งหมด มีใครไม่อยาก หรือเจ้าไม่อยากเหรอเจ้าเป็นชาวพูดสงคราม ใครไม่อยาก แต่เจ้าควรอยากสิเหตุใดเจ้า ถึงคิดว่าไม่มีเผ่าของเจ้าดิ้นรนเอาชีวิตรอดเหมือนเจ้าอยู่ล่ะเจ้าไม่อยากขึ้นสวรรค์อย่างนั้นเหรอให้เทพล้างคำสาปบนตัวของเจ้า แล้วถามพวกเขา ว่าเหตุใดทิ้งเจ้าไว้ไม่สนใจใยดี ให้ใช้ชีวิตอยู่เช่นนี้ แต่ข้าจะไม่ใช้ชีวิตผู้อื่น มาปูทางเด็ดขาด เชอะเสแสร้งสิ้นดี เจ้าเข้าใจหรือไม่ ชาวผู้สงครามเหรอเผ่าจิ้งจอก แม้แต่12 สำนักเซียน ขอเพียงมีพลังวิญญาณ พวกเราก็คือพวกเดียวกัน พวกเดียวกันเหรอเสื้อผ้าที่ท่านสวม ชาวไร่ต้องเลี้ยงไหม สาวเส้นไหม ต้องทอผ้าหลายชั่วยามกว่าจะได้มา ข้าวทิพย์ที่ท่านกิน ที่ดิน1 มูได้ข้าวนิดเดียวเท่านั้น และหอชมพิรุณนี้ใช้ช่างฝีมือเท่าไรกว่าจะสร้างเสร็จ พวกเดียวกันอย่างนั้นเหรอปากบอกว่าเป็นพวกเดียวกัน แต่ท่านพึ่งพาเขากดขี่พวกเขาไม่ต่างจากปรสิตที่ดูดเลือดคนที่ท่านดูแคลนเพื่อมีชีวิต รนหาที่ไปคิดแล้วว่าเจ้าจะทำแบบนี้ อยู่นะ สิพี่ไปสิพี่ไปข้ามาพาท่านไป หากเป็นเจ้าตอนแข็งแกร่ง
ข้าอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ แต่เจ้ารนหาที่ตายเองเป็นชาวผู้สงครามไม่ชอบอยากเป็นมนุษย์ เจ้าไม่รู้หรือว่า เป็นมนุษย์ต้องตาย เจ้าเอาอะไรมาสู้ พรุ่งนี้กลับสำนัก จินหลุนไม่มีดอกบัวทอง ก็คือคนธรรมดา พวกเราต้องชดเชยให้เขา เราเจออาจารย์แล้วค่อยตัดสินใจ จะไม่เสียใจเลยเหรอ เรื่องมันเกิดไปแล้ว เสียใจแล้วได้อะไร เขาเทียนอินบำเพ็ญวิถีไรรัก ต้องการบรรลุธรรม โปรดสรรพสัตว์สิพี่หญิง เราล้วนเป็นสรรพสัตว์จินหลุนช่วยท่าน ก็เท่ากับช่วยข้า1 ชีวิตแลก2 ชีวิต คุ้มค่าแล้ว อาเซิงจะพูดแบบนี้ได้อย่างไร สิพี่หญิงคงโกรธมาก คิดว่าข้าเป็นคนเลว แต่จริงๆข้าก็ไม่ใช่คนดีนักหรอก เจ้าอย่าพูดเช่นนั้น ข้ามีความลับที่เก็บมานานแล้ว ความจริงที่ข้าได้พบท่าน ล้วนเป็นแผนของข้า สิพี่หญิง ข้าไม่เคยเล่าอดีตของข้าให้ท่านฟังเลยใช่ไหม听遍整天啼哭，问离别去路，这中望的险途有一个雾，又见人间霜雪，不忘了终生击鼓，菊花烟雾气还敢在乎，只为见长生之前也能与万民同我不与仙归别一莫使我可笑糊涂，浮生回响着云雾，看中的仙风倒数，可还有一丝迷雾，捂着心不为己图，捂着手捂着血雾，捂着命一身心到入骨。几间创意如土，有几个是他不顾，我便不惧荒土，独行一步，未见长生之途，也能与万民同征途，我不怕日陷于凡路，醉可终，眠可图，心不可不顾。มาดื่มน้ำแกงหน่อย พวกเขาล่ะ รวมตัวกันแล้วเหรอ พวกเขากินข้าวอยู่ พวกเรายังมีเวลา ข้ารู้นานแล้วว่าอาจารย์ใกล้สิ้นอายุไข ที่ลงเขามา ก็เพื่อที่จะหายาอมตะให้เขา แต่ไม่คิดว่า ไม่เพียงไม่ได้ยา ข้าไม่ได้เจอหน้าเขาครั้งสุดท้ายด้วยซ้ำข้าผิดเองข้าควรกลับสำนักเร็วกว่านี้ เป็นความผิดข้าเอง หากข้าไม่ผูกวาสนากับเจ้า คงไม่ลงเอยเช่นนี้ เรื่องนี้ต้องไม่จบแบบนี้ข้าจะฆ่าหลี่โม่ฟู่ล้างแค้นให้อาจารย์ข้าจะให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ได้รับโทษทีละคน
ต้องได้แน่นอน การต่อสู้ที่หอตำราซื่อเหอ พวกเราหนีลัทธิชิงหงไม่พ้น เดิมทีพวกเขาจับเราได้เลย แต่กลับพยายามหลอกลวงข้า ก็เพื่อให้ข้าช่วยพวกเขาแปลตำราโบราณพูดสงคราม ตำรานี้มีปัญหาอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าดูสิ นี่มันค่ายกอนอูซัง ชาวพูดสงครามเปิดบันไดสวรรค์ก็ใช้มันเนี่ยแหละ ถูกต้อง ค่ายกอนอูเซิงคือมีชีวิตด้วยความว่างเปล่า ค่ายกอนนี้ใช้พลังชีวิต เร่งการเติบโตของพืชได้ เส้นผมเมื่อครู่นี้ก็กระตุ้นพืชเล็กได้ แต่ต้นเจียนมู่มีขนาดใหญ่ ต้องสังเวยอีกมากมาย ถึงจะเร่งได้ ปรมาจารย์ ตำราที่ท่านแปลก็มีค่ายกลนี้เหรอ ตอนนั้นเขาแยกเนื้อหาของค่ายกลและตัวอักษรออกจากกัน แทรกไว้ในส่วนอื่นข้านึกได้ทีหลังถึงส่วนที่ไม่สอดคล้องกัน ถึงได้เดาออกว่าต้องการค่ายกลนี้ข้าคิดมาตลอดว่าลัทธิชิงหงใครอยู่เบื้องหลัง จึงคาดเดาว่าหลังจากกลับมาสำนักเซียนที่สร้างเรื่องก่อน น่าจะเป็นผู้บงการ ท่านจึงวางยาฆ่าเพื่อตามหาคนที่อยู่เบื้องหลังสินะ เป็นสำนักเทียนหยวน พอข้าขึ้นไป พบว่าไปจงอิงถูกขังข้ารู้ความจริง ก็เพราะเขา พวกเขาอยากเร่งการเติบโตเหรอ ตอนนั้นเร่งการเติบโตต้นเจียนมู่ หากสำนักเซียนและเผ่าจิ้งจอกไม่ร่วมมือกันหยุดเผ่าพูดสงครามเกรงว่าใต้ล่าคงเดือดร้อนหมดแล้วสำนักเทียนหยวนเหตุใดถึงกล้าทำเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เช่นนี้ พวกเขาทำไปแล้วนี่ท่านจะทำอะไรได้ ข้าใช้ธงบังสุริยาโจมตีเมล็ดต้นเจี้ยนมู่ แต่ไม่อาจทำลายได้ ต่อจากนี้พวกเขาต้องเคลื่อนไหวแน่ พวกเรา เชียนเฉียวถ้าเป็นอะไร เชียนเฉียวถ้าเป็นอะไรเนี่ยเกิดอะไรเชียนเฉียวรู้เชียนเฉียวเชียนเฉียว ท่านฟื้นแล้วเหรอ ท่านหมอจูอี้บอกว่าถ้าใช้ธงบังสุริยานานเกินไป พลังย้อนกลับมาก จนร่างกายทนไม่ไหว พลังถึงแว้งกัด ชีพจรท่านเสียหายต้องฟื้นฟูโดยเร็ว ข้าต้องทำอย่างไร เตรียมเปลี่ยนหัวใจ เป็นคนธรรมดา เรื่องดีไม่ใช่เหรอท่านตั้งใจเปลี่ยนหัวใจอยู่แล้ว อีกอย่างพวกจูอี้ก็เตรียมการแล้วนะ หลังจากเปลี่ยนหัวใจท่านก็หลุดพ้นแล้ว มาใช้ชีวิตให้ดีเถอะเชียนเฉียวท่านไม่ต้องกังวล สิ่งที่ท่านควรใส่ใจคือตัวท่านข้าไม่อยากให้ท่านเสี่ยง ไม่อยากให้ท่านทิ้งความปรารถนาของตัวเองเพราะเห็นแก่เรื่องคุณธรรมพวกนั้นข้าดื้อรั้นมากนะข้าหวังว่าคนที่ข้าชอบคนที่ข้าใส่ใจจะอยู่รอดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงดังนั้นถ้าต้องหายดี ข้าจะทำ
แม่นางซิน พวกเราจะเริ่มแล้ว ท่านหลบไปก่อนเถอะ วางใจเถอะ แม่นางซิน พวกเราจะเริ่มแล้ว ท่านหลบไปก่อนเถอะ วางใจเถอะ เหล่าลู่ราบรื่นไหม รอเขาฟื้น ทุกอย่างก็สิ้นสุดแล้ว อะวันที่ 9 เดือน 9 เทศกาลฉงหยางวันเกิดของเจ้า ไม่สิ วันเกิดของบุตรแห่งสวรรค์ข้าเก็บไว้ให้อาเซิงด้วย รอนางกลับมากิน กินไข่แล้วจะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่น อายุยืนยาว พวกเราไปเถอะ พวกเจ้าทำอะไรเนี่ย จะทำอะไรได้ก็จะไปด้วย อย่าเหลวไหลนะรู้ไหมที่นั่นคือที่ไหน ฮะทำไมแค่ว่าพวกเราฝีมือไม่ถึงไม่ควรไปเหรออย่าลืมว่าครั้งหนึ่งเจ้าพ่ายแพ้ให้พวกเรา เจ้าก็ยังไปเลย จะพูดทำไม นี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก จะใช้อารมณ์ไม่ได้นะ ก็เพราะแบบนี้ พวกเรายิ่งต้องไป เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของสำนักเซียน ใช่แล้ว แต่เท่าสำนักเทียนหยวนอยากเป็นเซียนจะเอาชีวิตคนครึ่งโลก พวกเรา3 คนเปิดร้านดีๆจะเหลือครึ่งเดียวแล้ว มีสิทธิ์อะไร ว้ายนี่อย่าแต่พูดน่ารีบไปเหอะ สิทธิ์หลานมาช้านะ ทำให้ทุกท่านรอแล้ว ข้ากับสิทธิ์น้องว่าแผนที่อยู่จึงช้าหน่อย อ๋อ จะทำอย่างไรล่ะ การบุกครั้งนี้แบ่งเป็น2 กลุ่ม กลุ่มแรก บุกประตูหน้าตรงไปที่หอชมพิรุณที่อยู่ของเมล็ดเจี้ยนมู่ เสียพี่ไปท่านไปก่อน สิทธิ์น้อง เสียพี่ไปไม่ว่าท่านทำอะไรข้าก็ทำตามท่าน แต่ครั้งนี้ ท่านต้องฟังข้า ตราบใดที่ข้าไม่ตาย ใครก็อยากขึ้นเขา สิทธิ
สิพี่ งั้นฆ่าเจ้าซะก่อน ค่อยฆ่าเขา ทำไมไม่รู้เลยว่าข้าเก่งขนาดนี้ สู้สิคนได้สบายเลย เพราะว่าข้าอยู่ข้างหน้านะ เหมยซานจิน สนใจมาที่เขาหลิงจี้ไหมล่ะ เดี๋ยวให้เป็นผู้อาวุโสคุมกฎ ใส่หัวไป ราชสีห์ไม่เล่นกับสุนัขนี่คือกฎ เอ้ยข้าไม่ให้เจ้าดูถูกตัวเองหรอกนะ มีโม่ฟู่อยู่ไหน เรียกสุนัขนั่นมาพบข้าเดี๋ยวนี้ ไม่เจียมตัว เราว่าผู้อาวุโสเสี่ยสืนจือ เลื่อนขั้นปราณก่อกำเนิดเลย ข้ามัน ปายจงอิง จะเสียรากวิญญาณแล้ว สมองก็โง่ด้วยอย่างนั้นเลยระฆังสวรรค์ติงหยวนหลอมจากทองแดงบริสุทธิ์เพลิงจิวหลี ต้องเป็นผู้บำเพ็ญตนขั้นปราณก่อกำเนิดขึ้นไปถึงเปิดได้ คนที่เสียรากวิญญาณไปอย่างเจ้า จะเอาอะไรเปิดค่ายกลพิทักษ์เขา เอาชีวิตเลยฮะ สิพี่ไป จะไปไหน กลับมาจะสู้เขาไม่ได้ ข
บ้าเหรอเจ้ากำลังหาที่ตาย ในตอนนี้อยากปกป้องทุกอย่าง ปกป้องอย่างนั้นเลย ถ้าเจอปัญหา ต้องการพลังมหาศาลจึงจะปกป้องได้ เจ้าต้องรู้ว่า ผู้สงครามที่สมบูรณ์ ต้องสังเวยความทรงจำทั้งหมด ทั้งดีและร้าย ความสุขและความทุกข์ เจ้าจะกลายเป็นคนใหม่ เจ้าจะไม่ใช่เจ้า มนุษย์เกิดมาจากประสบการณ์ในอดีต เมื่อไร้ความทรงจำและเจ้าคนเดิมก็ถือว่าดับสูญไปแล้ว เจ้าจะไม่รัก ไม่หวงแหนสิ่งเหล่านี้อีกต่อไป ต่อให้ความทรงจำสูญสิ้น หรือตัวข้าไม่อยู่แล้ว แต่เพียงหัวใจยังอยู่ ทุกอย่างย่อมยังอยู่ เหมือนต้นสนที่แห้งเหี่ยว ถึงแม้จะผลัดใบใหม่ ก็ไม่ใช่เป็นต้นหญ้าข้าเชื่อว่าผู้สงครามที่สมบูรณ์แม้สูญเสียความทรงจำก็ยังทำในสิ่งที่ถูกได้ เจ้ากับบรรพบุรุษช่างไม่เหมือนกันเลยนะ ข้าหวังว่าเจ้าจะสำเร็จ ขอบคุณ หลังจากมนต์ผีบางตาคลายลงข้าได้พบบางอย่าง เรื่องอะไร ข้าพบว่าข้าชอบท่านมากกว่าเดิม อ๋อฮะ หากวันหนึ่งท่านก็โดนมนต์ผีบังตา ท่านก็จะลืมข้าจนหมดหรือไม่ จะเป็นไปได้อย่างไร แล้วถ้ามีล่ะ ลงมือสิ ลงมือสิพี่หญิง อาซัง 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 สิพี่หญิง อย่าร้องเลย อาซัง อย่าร้อง ทำอย่างไรดีข้าจะช่วยเจ้าอย่างไรข้าต้องทำอย่างไรอาซังข้าช่วยเจ้าไม่ได้อาซัง ท่านต้องดีใจสิข้าแก้แค้นได้แล้วเสียเสวียนจือตายแล้วข้าไม่เสียใจแล้ว อาเซิงเจ้าอย่าพูดแบบนี้เจ้าอย่าพูดแบบนี้ สิทธิพี่หญิง เมื่อก่อนข้าไม่เชื่อแทนแต่หลังจากได้พบกับท่านข้าก็เชื่อข้ารู้สึกว่า หากโลกนี้มีเทพอยู่จริงๆแล้วย่อมเป็นสิทธิพี่หญิงแน่ อาเซิงเจ้าอย่าหลับนะสิพี่หญิงพาเจ้ากลับบ้านกลับสำนักเซียนเสียเรากลับบ้านกันดีไหมอาเซิง อย่าร้องไห้สิทธิพี่หญิง อย่าร้องไห้สิทธิพี่หญิงข้าไม่อยากจากท่านไปเลยข้าขอให้ท่านมีความสุข
森，不就变成呼救，血手掏出口，阿森，阿森，阿森，挣脱。阿森，一声阿森，我无声的匕首，不必对我宽宥，尽可让我承受。破伤口走向山沟，摘锁内心的情衷，山中出世来一寸紧握。我任苍天有眼怒照淹没，可谁来怜悯我？我任地势。山看横亘荒野，苦前辈，蓦一纸碑，翻去当先的情节，不通天长剑，铸不朽的执念，天战血也战，万人泪。星火鼎沸，陆浅浅鬼魅，天地同辉。深蓝苍生是不可碰的软肋，同往莫折回，望下不可陆浅浅归，于心无愧，生气改天位。เจ้าคือเทพเหรอ ผู้สงครามที่สมบูรณ์เจ้าจะทำอะไร ข้ามาฆ่าเจ้า 正当何为，几度作悲，我会。此生狼狈也不沦为命运的傀儡。เห็นหรือยังพลังแห่งเทพนะ เจ้าเป็นผู้สงครามที่สมบูรณ์แล้ว ก็ควรร่วมกับข้าก้าวสู่ประตูสวรรค์ ความอัปยศของผู้สงครามที่ไม่ถูกชะล้างคำสาปก็ยังไม่ถูกคลายออก เจ้าควรไปบนสวรรค์ ควรอยู่ที่แดนเทพ ไม่ควรเสียเวลาในโลกมนุษย์ นี่คือคำสั่งเสียอย่างนั้นเหรอ 试问中天生当何为，几度作悲我不悔。此生狼狈也不沦为命运的傀儡。生当何为，抽刀诛仙，走化成灰我不悔。เช่นนั้นก็ตายซะ 要不是与我只愿所为这结尾。试问究竟生当何为，几度作悲我不悔。此生狼狈也不沦为命运的傀儡。生当何为，抽刀诛仙，纵化成灰我无悔。与我实现重现日月，人间心灰。与其共悲伤有些，不如随百民间重现。要不是与我只愿做人的结尾。的告别，喋喋不休沙漠，摩登眼角那片薄雪，在了千千。你说祸海天月何时才能换血？分身正好不对，
手心朝晖，陆浅秋，烛光照亮穹天。ลูกเฉียนเฉียวอย่าไปนะ ก็คือสินเหมยกลับมานะ ลูกเฉียนเฉียว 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 陆浅秋，陆浅秋，陆浅秋，陆浅秋。ลูกเฉียนเฉียวอย่าไปนะถ้าถือสินเหมยกลับมานะ ลูกเฉียนเฉียว ลืมแล้วเหรอ ไม่ ไม่นะ ไม่ เอ้า ส่งมานานแล้ว บอกว่าส่งจากภูเขาหิมะเฮ่อตาแห่งเป่ยเซียง ไก่หมักข้าวก็อร่อย ลู่เชียนเฉียว ซินเหมย ข้าเจอบ้านแล้ว บ้านข้าสวยมาก ไม่ต้องห่วง จั่วอิงอิง ใครเขียนเหรอ จูอิงอิงนางเจอบ้านแล้ว แค่นี้เองเหรอ ยังเขียนจดหมายอีก ทำไมไม่พูดถึงข้าเลย เซียว เสีย อัน แรงที่เลี้ยงข้าวตั้งหลายมื้อโถ เร็วเร็วเร็ว มาแล้วเจ้าค่ะ ขอบใจนะ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ หา เฮ้ย ลูกแมว แมวเจ้าเหรอ น่ารักจังฮะ แมวอะไรเนี่ยดุแต่เด็กเลยแหม เดี๋ยวเข้ากินกันเถอะอาหารเย็นแล้ว เสียวว่าขอรับเราเพิ่มกาหนึ่ง ขอรับ หลายยาง รอเดี๋ยวนะขอรับ เร็วๆนะ เชื่อจดหมาย มีจดหมายมา มีจดหมาย อิงอิงจดหมายเจ้า อิงอิงไม่เจอกันนานเลย ตอนเขียนจดหมายเขาอยู่ที่โรงเตรียมผิงอัน
ดื่มเหล้าปลอมของเหมยซานจินมึนหัวนิดหน่อย แต่กลับรู้สึกว่ามีเรื่องมากมายอยากบอกเจ้าโรงเต้มผิงอันดีขึ้นมากเลยหลินมู่หานเข้าดูแลเขาหลิงจี้กับศิษย์ของสำนักเทียนหยวนเป็นผู้นำฝ่ายธรรมะคนใหม่เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากงานชุมนุมสำนักเซียนเขาก็จัดการอย่างเป็นระเบียบเขาบอกว่าบันไดสวรรค์ขาดก็ไม่เป็นไรเขาจะพาผู้บำเพ็ญตนหาหนทางใหม่ส่วนเหมยซานจินก็เกินไปหน่อยเขาจะเป็นเทพแล้วบรรลุดาบเป็นเทพเอาแต่คิดว่าจะโดนฟ้าผ่าเขาบอกเขาว่าตอนนี้บันไดสวรรค์ขาดถ้าอยากเป็นเทพคงจะยากหน่อยแล้วก็ลู่เชียนเฉียวเขาลืมทุกอย่างแล้วจำข้าไม่ได้ด้วยแต่ข้าจะหาเขาให้เจอจริงสิข้าเจอจินหลุนด้วยนะหลังจากเขาบำเพ็ญวิถีไร้รักยิ่งพูดจาอ้อมค้อมแต่โชคดีที่เขามีความอดทนเขาบอกข้าว่าอาเซิงเป็นเทพแล้วกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าสนามพลังงานแม้มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้แต่อยู่กับข้าตลอดเวลาบางครั้งก็รู้สึกว่านางยังอยู่ก็ดีมากแล้วข้าคิดได้แล้วเก่าใหม่ผลัดเปลี่ยนตะวันขึ้นไม่หยุดน้ำที่แห้งเหือดย่อมเกิดแม่น้ำใหม่ป่าเขาที่แห้งตายก็จะกลับมามีชีวิตทุกอย่างผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไม่จบสิ้นและการที่เรามีชีวิตอยู่ก็เพื่อมองดูดวงตะวันที่ขึ้นใหม่ให้มากอีกหน่อยสุดท้ายนี้ขอให้เจ้ามีสุขทุกอย่างราบรื่นนี่เจ้านั่นแหละท่านมีอะไรเหรอ เจ้าทำปลาหนีไปแล้ว น้ำเชี่ยวเช่นนี้ฝนก็เพิ่งตกมีปลาที่ไหนกัน มีสิข้ารออยู่ตัวหนึ่งรอมานานมากแล้วมันกำลังจะกินเบ็ดอยู่แล้วแต่ว่าพอเจ้ามาปลาของข้ามันก็หนีไปแล้ว ข้ายังมีธุระท่านจะเอาอย่างไรเนี่ย ง่ายมากชดใช้ให้ข้าตอนนี้ปลาหลีฮื้อช่างละ10 เฉียนที่ดีๆหน่อยช่างละ30 ถึง 50 เฉียนปลาข้าทั้งอ้วนทั้งใหญ่งดงามมากด้วยเพิ่มเป็น10 เท่าช่างละ500 เฉียนเจ้าชดใช้ให้ข้า700 ตำลึงก็พอล้อเล่นอะไรกันแม้แต่ทองหยกยังไม่ตั้งราคาแบบท่านเลยนะโธ่ไม่ชดใช้สินะงั้นเปลี่ยนวิธีข้ารอปลาตัวนี้นานมากถึงไม่ได้ทุ่มเทมากนักแต่ก็คาดหวังอย่างเต็มเปี่ยมแต่เจ้าเดินผ่านปลาหนีไปแล้วข้าก็คว้าน้ำเหลวเจ้าชดใช้เวลาสักหน่อยถือว่าล้างหนี้ก็ได้เป็นอย่างไรท่านรอนานแค่ไหนไม่นานหรอก40 ปีเองศิษย์สำนักสินเสียไร้เหตุผลซะจริงอย่าว่าแต่เจ้าเลยเรื่องแบบนี้ถ้าให้ข้าทำก็ไม่เสียเวลาอยู่ที่นี่หรอกท่านหมายความว่าอย่างไรตามหาคนคนหนึ่งท่ามกลางคนมากมายท่านรู้ว่าข้ากำลังหาคนเหรอไม่ใช่แค่รู้ว่าตามหาใครแต่ยังรู้ด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหนที่ไหนเหรอท่านบอกว่าปลาตัวนั้นราคาเท่าไหร่นะ700 ตำลึงข้าจะชดใช้ให้ท่านได้หรือไม่นั่นมันเมื่อครู่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วแล้วท่านต้องการอะไรถึงจะบอกข้าเพียงท่านบอกข้าให้ข้าทำอะไรก็ได้อะไรก็ได้เหรออะไรก็ได้爱
ตามหาคนคนหนึ่งท่ามกลางคนมากมาย ท่านรู้ว่าข้ากำลังหาคนเหรอ ไม่ใช่แค่รู้ว่าตามหาใคร แต่ยังรู้ด้วยว่าเขาอยู่ไหน ที่ไหนเหรอ ท่านบอกว่าปลาตัวนั้นราคาเท่าไหร่นะ700 ตำลึงข้าจะชดใช้ให้ท่านได้หรือไม่ นั่นมันเมื่อครู่ ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว แล้วท่านต้องการอะไรถึงจะบอกข้า เพียงท่านบอกข้าให้ข้าทำอะไรก็ได้ อะไรก็ได้เลย อะไรก็ได้ หิวน้ อ๋อำข้าบอกแล้วว่ามีปลา งับเบ็ดแล้วด้วย ตะกร้าปลาล่ะ อ๋อ ผู้สงครามผู้นั้นมีอะไรดี สตรีอย่างเจ้า ตามหาเขาทำไม ท่านบอกมาเถิดต้องการสิ่งใดอีก ไม่มีสิ่งใดแล้ว แต่มีคำถามอยู่ข้อหนึ่ง เชิญถาม เจ้าเคยไปแดนเทพเลย ท่านได้ยินจากไหนเหรอ เจ้าไม่ต้องสน ข้าเคยไป ข้าอยากถามถึงคนผู้หนึ่ง ใครเหรอ เทพธิดา เทพธิดาเหรอ นางนามว่าอะไรเนี่ย ข้าไม่รู้ นางดำรงตำแหน่งใด มีการกราบไหว้หรือไม่ ไม่รู้เหมือนกัน ท่านไม่รู้ก็จะไปหามาจากไหน ท่านจดจำได้เช่นนี้คงมีจุดเด่นกระมัง งดงาม งดงามเหรอ ใช่ งดงามยิ่งนัก คนงามมากมาย ผู้ที่เป็นเทพล้วนสง่างาม นี่เป็นจุดเด่นเหรอ ความงามของนาง เห็นแล้วยากลืมเลือน หากเจ้าเห็นนางต้องจำได้แน่นอน ไม่ว่างดงามแค่ไหนข้าก็ไม่เคยพบแน่ เอาอย่างนี้ข้าเคยไปแดนเทพแต่อยู่ไม่ถึง1 ก้านทูบพบเซียนผู้หนึ่งพูดกับเขา2-3 คำก็กลับแล้ว ไม่เจอคนอื่นเลย ไม่เลย เอาล่ะข้าตอบคำถามแล้ว ท่านบอกข้าได้หรือยังว่าลูกเฉียนเฉียวอยู่ที่ไหนฮะท่านคงไม่กลับคำหรอกนะ เจ้าตามหาเขาทำไม เจ้าชอบเขาเลย ข้า ชอบแค่ไหน ก็ชอบมาก ชอบแค่เขา หากเจ้าตามเขาทันแล้วเขาหนีอีก เจ้าจะทำอย่างไร ใช่พวกเขาไม่เคยหนีแค่ตามก็พอแล้ว ไม่เลว มีไหวพริบ ชาวผู้สงครามสมองทึบ ดื้อรั้น หากอยากตามให้ทันต้องรั้นยิ่งกว่า ตามทันแล้วต้องตื้อไม่เลิก กัดไม่ปล่อยจำเอาไว้ หน้าหนาเข้าไว้ ท่านพูดถูก เขาน่ะ ครับ เขาไปไหนแล้วน่ะ อ๋อ เหมือนไปทางนั้นนะครับ ขอบคุณทุกแก ไม่เป็นไร ลู่เฉียนเฉียว หากวันหนึ่งถ้าสมมุติเนี่ยท่านก็โดนมนต์ผีบังตา ท่านจะลืมข้าจนหมดหรือไม่ จะเป็นไปได้อย่างไร ถ้ามีล่ะ ถ้ามีเหรอ ถ้ามีข้าจะตามหาท่านทำความรู้จักกับท่านใหม่ ขออภัย 听遍
ไม่ทราบว่า ท่านเคยเห็นคนนี้ไหม ไม่เคยเห็น 这众望的线途有一个雾，又见人间霜雪，不忘了众生击鼓，菊花卢芊芊在乎。莫使我可笑不通，不是为了这的线风脑中，可还有一丝迷雾。不沾生不沾血，不证明一线牵的回路。记忆间创意如图，有几个是他不顾，我便不知我孤独心已故。未见长生之途，也能与万民共争途。我不怕人间里繁华，在口中。 โคมดอกไม้จ้าโคมดอกไม้สวยๆนั่นสวยนะเดี๋ยวแม่สวยเฉยเลยนะหายใจคว่ำแน่ บังเอิญจริงนะ เจอกันอีกแล้ว ดูท่าทีแล้วเนี่ยคงไม่พบคนที่ตามหาแน่เข้าใจผิด ว่าข้าเป็นเขาสินะ ท่านร้องไห้ทำไมอ่ะเดี๋ยวสิข้าล้อเล่นน่ะโถ่คนอย่างข้าเนี่ยเห็นสตรีร้องไห้ไม่ได้อะเฮ้ย ไม่ต้องปลอบข้า ไอ้นี่เดี๋ยวเฮ้ย ไปเยียนโจไหม ไป นึกว่าจะไปเซียงโจไงเล่า นั่นสิ นั่นมันเรื่องของข้าไม่ต้องมายุ่ง คุณชาย เชิญครับ เขาเนี่ย เอานี้ไปไกลคุณขอไปพบเรื่องจริงทำดีๆนะรักษาตัว นี่ครับ คุณชายไปเยียนโจทำไมเหรอ ไปเยี่ยมญาติมิตรหรือว่าค้าขาย เยียนโจเนี่ยดีมากนะ ไม่ร้อนจัดไม่หนาวเหน็บก๋วยเตี๋ยวเนื้อแพะมีชื่อเสียงไปทั่วเลยล่ะ ทิวทัศน์ทะเลสาบโป้หยางก็ราวกับภาพบนสวรรค์ทีเดียวเชียว ยังไปอยู่ไหม ไปครับ ไปเดี๋ยวนี้เลย ดีนะพักปลอดภัยแล้วพวกนี้ คุณชาย เรือค่ากำไรน้อยอะรับผู้โดยสารอีกคนได้หรือไม่ จะได้ค่าเรือเพิ่ม แม่นาง ไปเยียนโจไหม อาหารอร่อยทิวทัศน์งดงามครบเลยนะ ชูอิงเหรอ จะไปไม่ไป 现宿命忠贞，扪心自问，怎能不朽过一生？剑不染尘，一条情万千纷尘。是魂换骨我都认，是痛入归涅槃生，只为余生换回一世为人。让我烈酒一樽醉三更，让我有缤纷灵魂，让金钱道的疼痛来为我活着。 แม่นาง ไปหรือไม่ ไป 让我尝尽血 ไป 肉的人生，让我有无畏红尘，让世间冷暖容我，统测我甘
ำลึงก็ได้เอาถ้าจะให้เจ้าไปเป็นเซียนเลยนะเซียนเชียวนะ อาจารย์ โอ้ยลูกหลานท่านทำไมฟังเลย พวกท่านเชื่อข้าสิ อย่าไปเหยียนตูเลยพาเขาไปบำเพ็ญเซียนดีกว่านะไม่อย่างนั้นเสียดายพรสวรรค์เปล่า อาจารย์เขาเป็นพวกต้ม ๆเฮ้ย ตุ๋น นี่เด็ก เขา บ้า บอ นี่ กว่าคำทำนายนั่นไม่ถูก บุตรแห่งสวรรค์ที่เกิดวันที่ 9 เดือน 9 ไม่ใช่ผู้กอบกู้ วันที่ 16 เดือน 8ตั้งหาก ก็ใช่อยู่แล้ว เขาพูดถูก ฮะ เป็นไงใช่ไหมล่ะ คนที่เกิดวันที่ 9 เดือน 9 คือผู้กอบกู้ คนที่เกิดวันที่ 16 เดือน 8 ก็ใช่เหมือนกัน วันที่ 4 เดือน 5 วันที่ 2 เดือน 3 ล้วนเป็นผู้กอบกู้ ข้าเห็นด้วย ข้าเห็นด้วย สรรพสัตว์ในโลกล่า เพียงมีใจยุติธรรม มีความรับผิดชอบ ยึดมั่นปณิธานเชื่อมั่นตนเอง ไม่ว่าใครก็เป็นผู้กอบกู้ได้